ผมชื่อโจนาธานและถ้าชีวิตผมเป็นหนังมันก็คงเป็นหนังตลกดำๆที่ไม่มีตอนจบที่ดีผมเต็นหนี้พนันจนต้องหนีหัวซุกหัวซุนทุกครั้งที่มีเสียงเคาะประตูผมต้องมาคอยระแวงว่ามันจะเป็นคนส่งพิซซ่าหรือว่าเจ้าหนี้เอาจริงๆชีวิตผมตอนนั้นมันโคตรจะติดลบเลยจนผมมาเจอโพสต์งานนี้ผมเจอโพสต์สมัครรับงานรปภ.กะดึกที่โรงพยาบาล Silent Hollow เงินเดือนมันดีจนไม่น่าเชื่อบอกเลยว่าตัวเลขที่มันเห็นมันน่าไปให้ผมน้ำลายไหลเพราะถ้าได้งานนี้หนี้พนันทั้งหมดของผมมันก็จะหายไปหมดในเวลาไม่กี่วันแต่ก็แปลกนะใครกันมันจะใจเงินหนักขนาดนี้ให้กับงานรปภ.หรือว่างานนี้มันอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะผมกดโทรออกไปตามเบอร์ที่โพสต์ไว้มันมีเสียงผู้หญิงดังมาตามสายน้ำเสียงของเธอดูนิ่งแล้วก็เป็นทางการเธอถามผมแค่คำถามเดียวคุณกลัวสิ่งเร้นลับไหมผมหยุดคิดไปชั่วครู่มันเป็นคำถามแปลกๆสำหรับการสัมภาษณ์งานใช่ไหมแต่ด้วยความที่ผมต้องการงานนี้มากๆนะผมก็เลยตอบไปตรงๆไม่ครับผมไม่กลัวเสียงปลายสายเงียบไปชั่วอึดใจก่อนจะบอกว่าดีค่ะคุณเริ่มงานได้คืนนี้เวลา3 ทุ่มและหลังจากวางสายไปไม่นานผมก็ได้รับอีเมลมันมีทั้งแผนที่ของโรงพยาบาลแล้วก็กฎการทำงาน10 ข้อมั้งที่แนบมาทุกอย่างดูเหมือนจะจัดการอย่างมืออาชีพแต่กฎพวกนี้ผมอ่านแล้วรู้สึกแปลกๆมันแปลกอย่างบอกไม่ถูกบางข้อมันฟังดูเหมือนเรื่องล้อเล่นมากกว่าผมก็เลยอ่านผ่านๆแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากแถมจำอะไรไม่ค่อยได้ด้วยในใจก็คิดว่ามันแค่วิธีรับน้องแปลกๆของที่ทำงานนี้มั้งไม่ต้องจริงจังอะไรหรอกและเมื่อผมเดินทางไปถึงโรงพยาบาล Silent Hollow สิ่งแรกที่ผมสังเกตคือมันตั้งอยู่กลางป่าลึกทางที่เข้ามามันซับซ้อนจนเหมือนกับว่ามันถูกตั้งใจให้หลงทางตอนผมมา Google Map มันก็ช่วยอะไรไม่ได้และแน่นอนสัญญาณโทรศัพท์มันหายไปหมดแต่ที่ทำให้ผมงงที่สุดนะคือแผนที่ในอีเมลมันเป็นแผนที่คร่าวๆจนไม่น่าเชื่อว่าผมจะมาถึงที่นี่ได้โดยไม่หลงมันเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังนำทางผมอยู่ยังไงอย่างนั้นแหละโรงพยาบาล Silent Hollow มาตั้งอยู่กลางป่าลึกทางเข้าที่ซับซ้อนรอกับออกแบบมาให้ไม่มีใครหามันเจอแต่มันก็ได้ผลดีเกินคาดนะเพราะความเงียบของสถานที่นี้มันทำให้หัวใจผมเต้นช้าลงแต่ความกลัวมันกลับเร่งตัวสูงขึ้นแทนผมเริ่มสงสัยว่าที่นี่มันใช่โรงพยาบาลจริงๆหรือเปล่าทางเข้าโรงพยาบาลมันดูร้างแล้วก็วังเวงไม่มีรถของหมอหรือคนไข้จอดอยู่แม้แต่คันเดียวทุกอย่างมันเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองและถ้าไม่ใช่เพราะมีไฟดวงเดียวเปิดอยู่ตรงทางเข้านะผมคงคิดว่าไอ้ตึกร้างเนี่ยมันคงเป็นมุกตลกของใครสักคนที่หลอกให้ผมมาแล้วผมก็คงขับรถกลับไปละผมค่อยๆผลักประตูเข้าไปนะเสียงบานประตูมันดังชวนให้ขนลุกมันฟังเหมือนเสียงเตือนว่าอย่าเข้ามาความเงียบที่ปกคลุมผมได้ยินเสียงฝีเท้าของตัวเองดังสะท้อนในความมืดมันมีเพียงแสงไฟลางๆที่โต๊ะรีเซพชันที่ส่องสว่างออกมาอย่างโดดเดี่ยวแต่แทนที่มันจะรู้สึกอุ่นใจนะมันกลับทำให้บรรยากาศน่ากลัวขึ้นอีก
ผมจะไม่แปลกใจเลยอะถ้าจู่ๆจะมีซอมบี้หรือมีผีโผล่มาจัมป์สแกร์ตรงข้างหน้าเนี่ยทุกอย่างในเนี้ยมันดูเหมือนกับฉากในหนังสยองขวัญผมตรงไปที่โต๊ะรีเซพชันนั้นนะผมเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่มันดูเก่าและก็เหมือนจะถูกใช้งานมาหลายครั้งแล้วผมกำลังลังเลนะว่าจะอ่านมันดีไหมแต่อยู่ๆมันก็มีเสียงผู้หญิงเย็นๆดังขึ้นมาข้างหลังผมยินดีต้อนรับค่ะผมมันควับไปเจอพยาบาลสาวผิวของเธอซีดราวกับหิมะใบหน้าที่งดงามของเธอมันยังกับว่าเธอถูกแกะสลักขึ้นมาอย่างพิถีพิถันนะแต่ดวงตาสีดำสนิทมันกลับดูไร้ชีวิตนะยังกับว่ามันเป็นกระจกเงาที่สะท้อนความว่างเปล่ากลับมาเธอแนะนำตัวเองช้าๆนะฉันชื่ออลิสค่ะฉันเป็นพนักงานคนเดียวในกะกลางคืนน้ำเสียงและท่าทางของเธอมันทำให้ผมรู้สึกแปลกๆยังกับว่าเธอเป็นอะไรมากกว่าที่เห็นเธอยื่นกระดาษกฎของการทำงานมาให้ผมพร้อมกับกำชับด้วยเสียงอันเย็นเยียบว่าอ่านให้ครบทุกข้อและอ่านออกเสียงด้วยนะคะเหมือนเธออยากมั่นใจจริงๆอะว่าผมเข้าใจกฎพวกนี้ผมเหลดูหน้าเธอแล้วมันก็ทำให้ผมต้องอึ้งเธอดูจริงจังอย่างน่ากลัวยังกับว่าเธอกำลังเตือนผมแบบไม่มีคำพูดว่าอย่ามาลองดีที่นี่ตอนที่ผมได้รับกระดาษกฎมาจากอลิสผมสังเกตว่ามันไม่เหมือนกฎที่ผมเคยอ่านมาจากอีเมลแต่ปัญหาคือผมจำไม่ได้ว่ามันต่างกันตรงไหนมันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างแปลกๆซ่อนอยู่ในรายละเอียดแต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากแค่คิดว่าก็อ่านไปเถอะให้มันจบๆแล้วก็ทำตามที่เธอบอกต่อไปกฎของรปภ.กะดึกโรงพยาบาล Silent Hollow ข้อที่1ทุกวันต้องเดินตรวจให้รอบโรงพยาบาลอย่างน้อย1 รอบข้อ2ทางโรงพยาบาลจะไม่รับผิดชอบต่อการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตถ้าไม่ได้ทำตามกฎข้อที่3ช่วงเวลา3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนคุณสามารถอยู่บริเวณชั้น1ได้หรือจะพักในห้องพักรปภ.ก็ได้แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าได้สนใจเสียงที่มันดังมาจากชั้นใต้ดินเสียงนั้นจะพยายามล่อคุณลงไปอย่าตกหลุมพรางมันเพราะถ้าคุณก้าวลงไปแม้แต่ก้าวเดียวคุณอาจจะไม่ได้กลับขึ้นมาอีกคุณจะปลอดภัยตราบเท่าที่คุณยังอยู่บนชั้น1ข้อที่4ช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตี 1เป็นช่วงเดียวที่ชั้น2ไม่เต็มไปด้วยความอันตรายหากคุณทำตามกฎทุกข้อที่ถูกต้องแต่ก็เหมือนกับการเดินอยู่บนเส้นเชือกที่ขึงอยู่กลางอากาศเพราะความผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวคุณก็อาจจะไม่มีโอกาสได้กลับลงมาอีกเลยช่วงเวลานี้ให้คุณหยิบถุงเลือดไปวางไว้ที่หน้าห้อง206เคาะประตู3 ทีช้าๆและต้องมั่นใจว่ามันดังพอที่สิ่งนั้นในห้องมันจะได้ยินจากนั้นให้รีบเดินออกมาอย่างรวดเร็วที่สุดโดยห้ามวิ่งอย่างเด็ดขาดเพราะถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนปลอดภัยแต่ถ้าไอ้สิ่งนั้นมันได้ยินเสียงคุณมากกว่าที่ควรจะเป็นให้คุณรีบวิ่งกลับมาที่ห้องรปภ.ชั้น 1ทันทีล็อกทุกอย่างอย่างแน่นหนาจากนั้นให้โทรเรียกอลิสอย่าออกจากห้องจนกว่าเธอจะมาข้อ5หลังจากเที่ยงคืนเมื่อคุณเข้าไปที่ห้องพักยามสิ่งที่เห็นในจอภาพกล้องวงจรปิด
อาจจะไม่ใช่ความจริงอย่าปล่อยให้มันหลอกคุณและทางที่ดีให้ปิดตาเสียหรือว่าถ้าคุณอยากรู้จริงๆว่ามีอะไรอยู่ข้างนอกให้ใช้ช่องตาแมวมองออกไปเท่านั้นแต่จงจำไว้ว่าอย่าเปิดประตูเด็ดขาดไม่ว่าคุณจะได้ยินเสียงอะไรก็ตามข้อ 6 ช่วงเวลาตี 3:15 นาทีจนถึงตี 3:30 นาทีเป็นช่วงเวลาเดียวที่คุณจะต้องเดินลงไปตรวจที่ชั้นใต้ดินเสียงในความมืดนั้นมันอาจทำให้คุณคิดว่ามีบางอย่างกำลังเฝ้ามองอยู่อย่าสนใจจงเดินไปให้สุดทางอย่างรวดเร็วหรือว่าถ้าคุณกลัวจนทนไม่ไหวจะวิ่งก็ได้แต่จำไว้ว่าอย่าหันกลับมามองเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหยิบถุงสีแดงที่สุดทางขึ้นมาและรีบกลับไปที่ห้องพักรปภ.ทันทีเมื่อคุณวางถุงสีแดงในห้องเสร็จแล้วปล่อยให้สิ่งที่อยู่ในห้องจัดการกับไอ้ของที่อยู่ในถุงสีแดงเองอย่าถามอย่าสงสัยและอย่ามองนานเกินไปเพราะบางครั้งมันอาจจะมองกลับมาข้อ 7 อาคารนี้มีเพียงชั้น 1 ชั้น 2 และชั้น B1 ถ้าคุณเห็นบันไดที่ทอดยาวลงไปในความมืดลึกลับหรือประตูที่อยู่ดีๆก็โผล่มาและเหมือนจะเชื้อเชิญคุณให้เดินก้าวเข้าไปจำไว้ว่ามันไม่ใช่ทางเดินที่ควรจะมีอยู่ในที่แห่งนี้ถ้าคุณได้ยินเสียงบางอย่างเรียกคุณให้ไปทางนั้นหรือพยายามทำให้คุณสนใจอย่าได้สนใจมันไม่ว่ามันจะฟังดูคุ้นเคยหรือเย้ายวนแค่ไหนก็ตามเพราะสิ่งนั้นไม่ใช่ของจริงและคุณก็ไม่ได้อยากรู้ว่ามันคืออะไรและที่สำคัญโรงพยาบาลนี้ไม่มีลิฟต์ข้อ 8 สิ่งเดียวที่อาจช่วยคุณได้ในกรณีที่คุณทำผิดกฎคือพยาบาลที่ชื่ออาริสเธอจะมาช่วยคุณแต่จงจำไว้ว่าอย่าจ้องหน้าเธอนานเกินไปเพราะเธออาจจะคิดว่าคุณอยากจะรู้จักเธอเป็นการส่วนตัวเชื่อเถอะต่อให้เธอสวยแค่ไหนแต่คุณไม่อยากรู้จักเธอหรอกข้อ 9 อลิสตัวจริงจะมีผมสีดำสนิทที่เงาวับราวกับดูดแสงรอบตัวจนหมดและป้ายชื่อของเธอพื้นหลังจะมีสีดำสนิทกับตัวอักษรสีทองที่ดูเหมือนจะเปล่งแสงในความมืดเน้นตรงป้ายชื่อให้ดีเพราะสิ่งนั้นมันปลอมป้ายชื่อไม่ได้กฎข้อที่ 10 เวลาเลิกงานของคุณคือ 6 โมงแต่อย่าไว้ใจนาฬิกาในห้องยามมันโกหกคุณได้และที่สำคัญอลิสจะมาบอกคุณเองเมื่อถึงเวลาผมอ่านกฎจนจบแบบงงๆหันไปมองหาอลิสแต่เธอกลับหายตัวไปเหมือนเงาในสายลมทิ้งไว้เพียงกลิ่นเย็นเยือกในอากาศแล้วก็เสียงกระซิบเบาๆที่ดังขึ้นใกล้หูของผมอย่าฝืนกฎนะคะอลิสหายไปแล้วแต่มันเหมือนเธอไม่เคยอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกบรรยากาศรอบตัวมันเงียบจนผิดปกติผมรู้สึกถึงลมหายใจของตัวเองที่เริ่มหนักขึ้นสายตาของผมมันจ้องไปในเงามืดรอบตัวที่ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนมันกำลังจ้องผมกลับมาผมมองนาฬิกายังเหลือเวลาอีกไม่มากก่อนที่จะเริ่มงานผมรีบเดินไปที่ห้องเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าความเงียบรอบตัวมันเริ่มผิดปกติคล้ายกับมันมีอะไรบางอย่างที่จ้องออกมาจากความมืดผมเร่งฝีเท้าโดยไม่ได้หันหลังกลับเพราะว่าผมกลัวจะเห็นสิ่งที่ผมไม่ควรจะเห็นพอมาถึงห้องพักรปภ.นะผมเจอขวดวอดก้าอยู่ขวดหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะกลิ่นแอลกอฮอล์จางๆมันลอยมาแต่จมูกเหมือนมันเพิ่งถูกเปิดใช้มาไม่นานความคิดแบบแรกที่เข้ามาในหัวนะแค่สักหน่อยก็คงไม่เป็นไรถ้ากินก่อนเริ่มงานก็ไม่นับว่าเป็นการดื่มใน
ขณะปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมผมหยิบขวดขึ้นมาแต่ทันทีที่ผมทำแบบนั้นเสียงลมจากด้านนอกมันก็ดังขึ้นเสียงมันไม่ใช่แค่เสียงลมธรรมดามันเหมือนมีเสียงหัวเราะเบาๆจากบางสิ่งที่ผมมองไม่เห็นหรือไม่ควรจะมองเห็นโอเคไม่กินก็ได้ผมพึมพำกับตัวเองแต่ในวินาทีที่ผมวางขวดวอดก้าลงเสียงลมข้างนอกมันก็กลับดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งคราวนี้มันไม่ใช่เสียงลมธรรมดาแต่เสียงนั้นมันเหมือนเสียงกระซิบใกล้ๆเสียงกระซิบใกล้ๆหูยังกับมีอะไรบางอย่างที่ผมมองไม่เห็นมันกำลังหัวเราะเยาะผมอยู่ผมขนลุกเกลียวตั้งแต่คอจนถึงปลายเท้าในใจผมนึกอยากจะหันกลับไปดูแต่สัญชาตญาณมันบอกว่าอย่าทำผมคิดว่าผมต้องหากาแฟสักแก้วหนึ่งเพื่อปลุกตัวเองให้ตื่นสักหน่อยหนึ่งผมเดินออกไปนอกห้องนะหวังว่าจะเจอตู้ขายน้ำแถวๆนี้แต่สิ่งที่ผมเจอมันทำให้ผมชะงักพอผมเปิดประตูออกไปทางเดินมันแปลกตามันเหมือนมันเปลี่ยนรูปร่างไปผมก้าวเดินไปในความมืดเสียงฝีเท้าของผมมันดังก้องกลับมาในความเงียบที่ว่างเวงยังกับมีใครบางคนกำลังเดินตามผมอยู่จากที่ไกลๆหรือว่าใกล้กาแฟที่ผมหวังจะหามันนะมันไม่มีวี่แววเลยมันแปลกโรงพยาบาลนี้มันควรจะมีตู้ขายน้ำสิแต่ตอนนี้ผมรู้สึกถึงแค่ความว่างเปล่าที่เหมือนจะกลืนกินทุกอย่างรอบตัวผมพยายามเดินกลับไปที่ห้องพักรปภ.นะแต่สิ่งที่ผมเจอมันก็คือความว่างเปล่าของทางเดินที่ควรจะพาผมกลับไปที่ห้องนั้นแต่ตอนนี้เหมือนห้องนั้นมันหายไปมันเหมือนไม่เคยมีอยู่จริงผมก็ค่อยสัมผัสผนังที่เย็นชื้นแล้วก็ขรุขระยังกับว่ามันกำลังขยับตัวอยู่ช้าๆในความมืดเสียงฝีเท้าของผมยังคงดังก้องไปทั่วจนมันแทบจะรู้สึกเหมือนมันเป็นเสียงฝีเท้าของใครบางคนที่เดินตามผมมาเรื่อยๆผมหยุดยืนตั้งสตินะแต่ทันใดนั้นมันก็มีเสียงกระซิบเบาๆที่ดังขึ้นมาจากข้างหลังมันน่ากลัวจนผมแทบจะต้องหยุดหายใจร่างของผมแข็งทื่อมันถูกตรึงไว้ด้วยอะไรบางอย่างที่ผมมองไม่เห็นแต่ผมรู้ว่ามันอยู่ที่นั่นผมพยายามมองหาต้นเสียงนั้นแว่วมาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่ทำให้หัวใจผมเต้นแรงผมเงี่ยหูฟังเสียงนั้นมันช่างดูคุ้นเคยอย่างประหลาดยังกับว่ามันกำลังเรียกชื่อผมอยู่ผมหันไปมองแล้วผมก็เห็นทางเดินที่ทอดยาวลงไปในชั้นใต้ดินความมืดด้านล่างนั้นมันเหมือนจะกลืนกินทุกสิ่งนั้นยังคงดังต่อเนื่องยังกับมันกำลังเชิญผมหรือบางทีมันอาจจะท้าทายผมรู้สึกเหมือนถูกบังคับให้ก้าวเดินลงไปตามเสียงโดยที่ผมไม่สามารถหยุดตัวเองได้เลยคุณโจนาธานกฎข้อที่3คืออะไรนะคะเสียงเย็นๆของอลิซดังขึ้นมายังกับมันสะกิดให้ผมหลุดออกจากภวังค์ผมต้องตอบกลับไปอย่างติดอ่างอย่าก้าวเท้าลงไปชั้นใต้ดินผมพูดจบความรู้สึกเย็นวาบมันก็ไหลผ่านกระดูกสันหลังผมค่อยๆหันหลังกลับไปแต่ผมก็ไม่เห็นใครตอนนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าไอ้กฎพวกนั้นน่ะมันเป็นแค่กฎบ้าบอที่เอาไว้หลอกเด็กใหม่ให้กลัวหรือว่ามันเป็นของจริงและไม่ต้องปล่อยให้ผมสงสัยนานนะ
คราวนี้มันมีเสียงร้องไห้ของเด็กผู้หญิงที่ดังแวบขึ้นมามันมาจากในความมืดด้านหลังผมเสียงนั้นมันเต็มไปด้วยความเศร้าแล้วก็ความหวาดกลัวผมหันกลับไปด้วยความตื่นตระหนกนะแต่ไม่ว่าผมจะหันกลับไปทางไหนเสียงนั้นมันก็จะอยู่ข้างหลังผมเสมอมันเหมือนเธอตามติดอยู่ในความมืดผมหยุดนิ่งใจเต้นรัวมันไม่มีในกฎผมต้องทำยังไงในสถานการณ์นี้ผมทำได้แค่ยืนนิ่งอยู่กับที่แล้วก็หวังว่าเสียงนั้นมันจะหายไปเองแต่ในสถานการณ์อย่างนี้ผมพยายามตั้งสติแล้วก็คิดได้ถ้าผมเอาหลังชนกำแพงไอ้เสียงนั้นมันก็จะไม่มีทางอยู่ข้างหลังผมได้อีกผมค่อยขยับถอยหลังไปจนหลังชนกำแพงความเย็นจากผิวปูนมันทำให้ผมเสียวสันหลังว่าผมจ้องเข้าไปในความมืดข้างหน้าหวังว่าจะได้เห็นไอ้ต้นเสียงนั้นว่ามันคืออะไรกันแน่หัวใจของผมมันเต้นเหมือนจะทะลุออกมาแต่มันก็ยังไม่มีอะไรโผล่ออกมาหรือว่าบางทีมันอาจจะรอให้ผมขยับก่อนผมสาดแสงไฟฉายไปข้างหน้าหวังว่าผมอาจจะเจอต้นเสียงที่มันยังคงดังอยู่อย่างน่าขนลุกแต่สิ่งที่ผมเจอมันกลับมีเพียงแค่ความว่างเปล่าหัวใจผมเต้นแรงจนมันแทบจะทะลุออกมาเหงื่อเริ่มซึมแม้ว่าอากาศรอบตัวมันจะเย็นจะเยือกผมยืนนิ่งอย่างหวาดระแวงจนกระทั่งมันมีหยดน้ำเย็นเฉียบตกมากระทบใบหน้าผมมันทำให้สันหลังของผมเย็นวาบผมค่อยๆเงยหน้าขึ้นไปพร้อมกับยกไฟฉายในมือที่กำลังสั่นอยู่และสิ่งที่ผมเห็นมันแทบจะทำให้ผมลืมหายใจมันคือเด็กผู้หญิงอายุไม่น่าเกิน15 ปีหรือบางทีการเรียกว่าเด็กมันก็อาจจะไม่ถูกนักเพราะว่าร่างนั้นมันเหมือนตุ๊กตาที่มันถูกสร้างคล้ายมนุษย์ผิวของเธอมันเรียบเนียนสีขาวซีดจนดูไร้ชีวิตดวงตากระจกสีดำสนิทที่มันสะท้อนแสงจากไฟฉายของผมมันเหมือนกับดวงตาที่จ้องกลับมาแต่มันไม่มีประกายของความเป็นมนุษย์เลยแม้แต่สักนิดเดียวในความมืดนั้นผมเห็นร่างของเด็กผู้หญิงคนนั้นยืนกลับหัวผมสีดำของมันร่วงลงมายังกับเส้นใยที่เคลื่อนไหวได้เองดวงตากระจกตาสีดำของเธอมันจ้องผมกลับมาเหมือนสัตว์นักล่าที่กำลังรอจังหวะจะฉีกกระชากเหยื่อข้อต่อของเธอมันดูแข็งกระด้างบิดงอในลักษณะที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้สำหรับสิ่งมีชีวิตเสียงดังขึ้นเบาๆทุกครั้งที่เธอขยับมันฟังดูเหมือนกับเสียงแตกของกระดูกแต่บางทีมันก็ให้ความรู้สึกเหมือนเครื่องจนกลไกอะไรสักอย่างที่มันทำงานผิดพลาดพี่เห็นแม่ของหนูไหมเสียงเล็กๆมันดังเย็นเชียบมาจากเธอและมีปากที่มันดูเหมือนภาพวาดด้วยสีแดงสดมันขยับช้าๆพร้อมกับเสียงที่มันดังเหมือนมาจากลำโพงเก่าๆน้ำเสียงมันไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆเลยแต่มันฟังดูไม่เป็นธรรมชาติอย่างประหลาดผมยืนนิ่งตัวแข็งทื่อเหมือนเป็นหนึ่งในตุ๊กตาของเธอแต่ยังไม่ทันที่จะตอบร่างของเธอมันก็พลิกกลับตัวมาอย่างรวดเร็วกลับมันจะท่ายืนกลับหัวมันเป็นท่ายืนตรงเสียงแกรกดังสนั่นราวกับข้อต่อทุกชิ้นกำลังบิดเข้าที่อย่างรวดเร็วใบหน้าของเธอสะท้อนแสงจางๆแต่เมื่อมองไกลๆผมเห็นรอยร้าวเล็กๆที่มันเริ่มขยายตัวออกไปทีละนิดเธอยืนอยู่ตรงหน้าผมดวงตากระจก
ว่างเปล่าแต่กลับรู้สึกเหมือนเธอกำลังจ้องมองผมเข้ามาในถึงวิญญาณรอยยิ้มเล็กๆที่ไม่มีวันจางปรากฏขึ้นบนใบหน้าแต่มันไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความอบอุ่นมันเป็นรอยยิ้มที่เหมือนจะบอกใบ้ผมว่าผมไม่มีทางหนีออกไปจากเธอได้เธอก้าวเข้ามาใกล้เรื่อยๆที่ดังเกินกว่าที่ควรจะเป็นกลิ่นเก่าๆผสมกับกลิ่นน้ำมันเครื่องมันลอยมาแต่จมูกยังกับเธอเพิ่งถูกประกอบขึ้นมาในโรงงานตุ๊กตาที่ถูกทิ้งร้างผมอยากจะวิ่งแต่ขาทั้งสองข้างมันหนักมันถูกตรึงไว้กับพื้น หนูอยากหาแม่ เสียงของเธอดังแผ่วเบาเรากับว่ามันแทรกเข้ามาในหัวผมความเย็นเยือกที่แผ่เข้ามาจากตัวเธอมันเริ่มปกคลุมไปทั่วผมทำได้แค่มองดูเธอเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆนิ้วมือเรียวยาวที่เหมือนพยายามจะจับผมยื่นออกมาพร้อมกับเสียงแหลมสูงจากรอยร้าวบนตัวเธอที่มันเริ่มขยายขึ้นเรื่อยๆผมได้แต่นิ่งไม่กล้าขยับและหวังว่ามันจะจบลงเท่านี้แต่เธอก็ยังคงเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ขึ้นอีกจนผมรู้สึกถึงความเย็นของเธอที่อยู่ห่างแค่เพียงลมหายใจลิเลียนกลับห้องได้แล้วเสียงเย็นๆของอริสดังขึ้นมาข้างหลังไอ้ตุ๊กตาผีเด็กผู้หญิงนั้นร่างนั้นหยุดชะงักก่อนที่จะค่อยๆถอยหายไปในความมืดอย่างเงียบกริบผมคิดว่าฝันร้ายนี้มันคงจบลงแล้วแต่ไม่ทันที่ผมจะได้หายใจทั่วมันก็มีมือเย็นๆมาคว้าลงที่ไหล่ของผมจากด้านหลังผมคงกลัวจนฉี่ราดถ้ามันไม่ได้ราดไปแล้วตั้งแต่เมื่อกี้มันคือมือของอลิสเธอยืนจ้องผมด้วยรอยยิ้มบางๆคุณโจนาธานคืนนี้คุณควรอยู่ในห้องพักรปภ.นะคะเสียงเย็นๆของอลิสดังขึ้นพร้อมกับเธอที่ชี้นิ้วไปที่ห้องพักที่จู่ๆมันก็ปรากฏตัวขึ้นในความมืดผมยังไม่ทันตอบอะไรแต่เธอก็หายตัวไปอย่างเงียบงันเธอหายตัวไปอีกแล้วตอนนี้ผมมั่นใจแล้วว่าไอ้กฎนั่นของแท้แน่นอนหลังจากกลับเข้ามาที่ห้องพักรปภ.นะผมทิ้งตัวลงบนเก้าอี้อย่างหมดแรงบ้าเฮ้ยนี่มันแค่กฎข้อที่3เองนะมันยังเหลืออีกตั้ง7ข้อผมจะรอดไปได้ยังไงวะเนี่ยผมบ่นพึมพำพลางหยิบกระดาษกดขึ้นมาอ่านอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้สายตาของผมมันสะดุดกับอะไรบางอย่างกฎมันเปลี่ยนไปมันมีข้อเพิ่มขึ้นมาทั้งที่ผมมั่นใจว่าตอนแรกมันไม่มีใจผมเต้นแรงขึ้นความเงียบรอบตัวมันเหมือนจะหนักอึ้งไปกว่าเดิมอีกกฎข้อที่11ถ้าหากคุณเจอเด็กผู้หญิงอายุราว15 ปียืนร้องไห้อยู่ในมุมมืดนั่นคือลิเลียนเธอเป็นเด็กดีคุณสามารถพูดคุยหรือเล่นกับเธอได้ตราบใดที่คุณไม่แสดงความกลัวให้เธอเห็นแต่ถ้าคุณกำลังยุ่งแค่บอกเธอไปเบาๆว่าลิเลียนกลับห้องได้แล้วเธอก็จะถอยกลับไปเองแต่จงพูดด้วยน้ำเสียงสงบเพราะหากเธอรู้ว่าคุณกลัวเธออาจจะไม่ยอมกลับไปง่ายๆนี่มันบ้าไปแล้วผมตะโกนออกมาด้วยความเครียดพลางจ้องกระดาษกดที่อยู่ตรงหน้าสมองพยายามคิดถึงคำอธิบายที่สมเหตุสมผลแต่มันกลับไม่ช่วยอะไรเลยความไม่ปกติเหล่านี้มันเหมือนพุ่งเข้ามากระแทกหน้าผมครั้งแล้วครั้งเล่าและตอนนั้นเองสายตาผมก็ไปสะดุดกับกฎข้อที่12ที่มันโผล่ขึ้นมาเฉยๆยังกับว่ามันเขียนตัวเองขึ้นมาใหม่อยู่ตรงนั้นน่ะด้วยความตกใจผมเผลอปล่อยกระดาษกดให้หลุดมือมันลอยหายเข้าไปในความมืดอย่างรวดเร็วยังกับมันถูกความมืดเกินกินน่ะผมตะกุยตะกายหามันทันทีเพราะมันเหมือนเป็นทางรอดเดียวมันเหมือนเป็นความหวังเดียวของผมในไอ้ความมืดอะไรที่สิ้นสุดเนี่ยหลังจากนั้นไฟฉายในมือผม
ซึ่งมันเหมือนเป็นแสงสว่างสุดท้าย มันก็ดับลง ผมรีบเคาะมันอย่างสิ้นหวังหวังว่ามันจะติดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ในความมืด ที่มันยังคงปกคลุมทุกอย่าง ก่อนที่ไอ้เสียงเย็นเยือกของลิเลียนจะดังขึ้นใกล้ๆหูของผม ให้หนูช่วยไหมคะ แต่พี่ต้องช่วยหาแม่ของหนู และพาเธอกลับมานะ เสียงของเธอชวนให้ผมตัวแข็งทื่อ มันไม่มีแสง ไม่มีทางหนี ไม่มีกฎ ไม่มีอะไรทั้งนั้น มันมีแต่เสียงของเธอที่ดังขึ้นทุกที ความมืดรอบตัว มันเหมือนกดดันให้ผมหายใจติดขัด ผมรู้ว่าเธอกำลังอยู่ใกล้ มันใกล้เกินไป ได้ อะไรก็ได้ ผมตะโกนออกไปสุดเสียง หัวใจเต้นรัวด้วยความหวาดกลัว และจากนั้นเสียงเย็นเยียบเมื่อเสียงกระซิบแผ่วเบา มันก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง กฎข้อที่ 12 เมื่อใดก็ตาม ที่แสงดับลง จงหลับตา เพราะว่าสิ่งนั้นมันจะมองไม่เห็นคน ผมหลับตาทันที ร่างกายสั่นสะท้าน เหมือนความมืดรอบตัวมันหนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆ เสี้ยววินาทีต่อมา อากาศที่เย็นเยือกมันเริ่มแผ่วเบา และเงามืดที่ปกคลุมทุกอย่าง มันก็ค่อยๆเลือนหายไป เผยให้ผมเห็นร่างของเธอลิเลียน เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาของเธอยังคงดังต่อ พี่สัญญาแล้วนะ แม่ของหนูอยู่ชั้นปี 1 หนูลงไปที่นั่นไม่ได้ แต่สำหรับพี่ มันเป็นข้อยกเว้น เธอยื่นจี้เล็กๆมาให้ผมนะ ผมรับมันอย่างลังเลนิ้วมือของผมมันสัมผัสถึงความเย็นจัดของมัน ยังกับว่าผมสัมผัสกับโลหะที่ถูกแช่แข็งมานับร้อยปี ผมก้มลงมองรูปถ่ายในจี้นะ มันเป็นรูปของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในอ้อมกอดของหญิงสาว ใบหน้าของเด็กในรูปมันดูอ่อนโยน จนแทบไม่น่าเชื่อว่ามันได้เกี่ยวข้องกับไอ้ความน่าสะพรึงตรงหน้าของผม แล้วพี่จะไปหาแม่ของหนูเจอได้ยังไงอะผมถามออกไปด้วยเสียงสั่น ขณะที่ผมเงยหน้าขึ้นมองเธออีกครั้ง แต่เธอหายไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงจี้ในมือ กับความมืดรอบตัวที่เงียบกริบจนผมได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้น นี่มันเป็นการทำสัญญากับปีศาจหรือเปล่าวะ แล้วผมจะตกนรกหรือเปล่าเนี่ย ผมกำมือแน่นโดยไม่รู้ตัวสะบัดถึงกระดาษบางๆที่อยู่ดีๆมันก็โผล่เข้ามาในมือผมได้ยังไงก็ไม่รู้ มันคือกระดาษกฎที่ตอนนี้มันมี12 ข้อ ความหนาวเย็นจากมันทำให้ผมรู้สึกว่านี่มันนี่มันไม่น่าจะเป็นกระดาษธรรมดา และผมรู้แน่ชัดว่าผมจะไม่มีวันปล่อยมันให้หลุดมืออีก ผมเหลือบมองนาฬิกานะ ตอนนี้มันเที่ยงคืน17 นาที เวลามันผ่านไปเร็วกว่าที่ผมจะตั้งตัวได้ ไอ้กฎข้อ 4 มันสั่งให้ผมเอาเลือดสดไปไว้ณห้อง 206 แต่คำถามคือ ผมจะหาเลือดสดจากที่ไหนอะแล้วทันใดนั้น อยู่ดีๆ ผมก็รู้สึกถึงน้ำหนักในมือ มันคือถุงเลือดสดขนาดใหญ่ ผมไม่รู้ว่ามันโผล่มาได้ยังไง หรือตั้งแต่เมื่อไหร่ ความเย็นของมันทำให้มือผมชา ผมตัดสินใจตั้งเวลาที่นาฬิกาของผมนะ ให้มันเตือนทุกจุดที่สำคัญตามกฎ หลังจากนั้นผมก็ตรงไปที่ชั้น 2 เพราะว่าเวลามันเหลือน้อยลงเรื่อยๆ และผมก็ไม่อยากรู้จริงๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมละเมิดกฎ แต่พอผมขึ้นไปถึงชั้น 2 ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปอย่างน่าขนลุกบรรยากาศข้างบนนี้มันดูผิดปกติ มันขาวสว่างอย่างไม่น่าเชื่อ มันต่างกับไอ้ชั้น 1อย่างเห็นได้ชัดเลยทางเดินมันดูโล่ง แล้วก็ทอดยาวออกไปหลายเส้นทางมันเขาวงกตแต่ผมก็ไม่ได้มีเวลามองมันนาน ผ
ผมเร่งฝีเท้าไปที่ห้อง 206 ตรงสุดทางเดิน ตามกฎมันบอกให้ผมเคาะประตู3 ครั้ง ประตูแง้มเปิดออกมาทันที สิ่งที่รออยู่ข้างใน มันคือดวงตาสีฟ้าเย็นเยือกที่จ้องกลับมาจากความมืด ความหนาวเย็นมันเล่นผ่านกระดูกสันหลังจนผมแทบจะยืนนิ่งไม่ได้ ขอบใจนะ แต่นายอาจจะต้องรีบหน่อยนะเจ้านั่นกำลังจะกลับมา เสียงเย็นเยือกมันดังมาจากหลังบานประตูราวกับว่ามันกระซิบตรงเข้ามาในหัวของผมเหลือบดูนาฬิกาเที่ยงคืน 58บ้าเอ้ยเหลือเวลาอีกไม่ถึง2 นาทีผมรีบกระโจนออกมาจากตรงนั้นทันทีร่างกายของผมสั่งให้ผมวิ่งแต่วินาทีที่ขาผมเคลื่อนไหวหัวใจผมก็ตกไปที่ตาตุ่มทันทีกฎข้อ 4มันห้ามวิ่งเด็ดขาดบ้าเอ้ยเสียงคำรามดังขึ้นจากปลายทางเดินไฟที่เคยสว่างมันเริ่มดับลงทีละดวงไล่เข้ามาเรื่อยๆผมหันควับไปแล้วก็เห็นมันใบหน้าที่เต็มไปด้วยตาลึกโบราวกับหลุมดำที่ดูดกลืนทุกชีวิตและความสุขทั้งหมดออกไปมันกำลังวิ่งมาหาผมด้วยความเร็วพร้อมด้วยรอยยิ้มสยองที่แสดงความสุขจากการเห็นเหยื่ออย่างผมไม่รอช้าสับเกียร์หมาแล้วก็วิ่งตรงกลับไปที่ห้องพักรปภตามที่กฎบอกโดยไม่หันกลับมามองและทันทีที่ผมพุ่งเข้าไปในห้องพักรปภผมก็กระแทกประตูปิดและรีบล็อกกลอนทันทีเสียงทุบดังสนั่นมาจากอีกฝั่งหนึ่งของประตูพร้อมกับเสียงคำรามต่ำที่เหมือนมันจะเจาะเข้ามาในหัวผมตามกฎมันบอกให้ผมโทรหาอลิสแต่ผมจะหาโทรศัพท์จากที่ไหนความสิ้นหวังมันเริ่มกัดกินจนกระทั่งสายตาผมเหลือบไปเห็นโทรศัพท์ที่มันไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนพร้อมเบอร์ที่ถูกเขียนไว้ข้างๆพร้อมกับชื่อของเธออลิสมือของผมสั่นระลิกผมรีบกดเบอร์โทรของอลิสอย่างแม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อเสียงของเธอมันตอบกลับมาแทบจะในทันทีเจ้านั่นสินะเดี๋ยวฉันจะจัดการเองรออยู่ในนั้นนะแล้วไม่ได้อึดใจเสียงโครมครามที่ดังจากข้างนอกก็ดังขึ้นพร้อมกับเสียงเรียกของอลิสออกมาได้แล้วปลอดภัยแล้วสายตาของผมไปเตะโดนไอ้กล้องวงจรปิดที่มันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ในภาพคือพยาบาลสาวหน้าตาคุ้นเคยแต่มันมีบางอย่างไม่ถูกต้องอลิสต้องผมสีดำสิแต่ผู้หญิงที่อยู่บนหน้าจอนั้นมันกลับมีผมสีแดงเพลิงกดข้อ 5แล้วก็กดข้อ 9มันพุ่งเข้ามาในหัวผมทันทีผมค่อยๆย่องไปที่ช่องตาแมวและสิ่งที่ผมเห็นมันก็คือดวงตาลึกโบที่ว่างเปล่าที่กำลังจ้องกลับมาราวกับว่ามันรอให้ผมเปิดประตูฉลาดดีนี่เสียงเย็นเยือกล่อนมาจากหลังประตูราวกับว่ามันกระซิบลึกเข้ามาในหัวของผมตามมาด้วยเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆถอยห่างออกไปผมยืนนิ่งใจเต้นรัวแต่ก็ไม่กล้าแม้แต่จะขยับมือผมจับลูกบิดประตูนิ่งค้างไว้พลางคิดว่าตอนนี้ผมปลอดภัยจริงๆหรือว่ามันแค่รอให้ผมเปิดประตูอยู่ผมพึมพำกับตัวเองนะกฎข้อ 4มันบอกว่าอย่าออกจากห้องจนกว่าอลิสจะมาไม่ต้องให้รอนานมันก็มีเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นใกล้หูอีกครั้งหนึ่งออกไปได้แล้วผมหันกลับไปทันทีผมเห็นอลิสผมของเธอสีดำสนิทเหมือนเดิมแต่สายตาเธอของเธอมันผิดปกติและก่อนที่ผมจะได้ทันคิดอะไรต่อนะผมสังเกตเห็นป้ายชื่อที่เขียนด้วยอักษรสีส้มสัญญาณเตือนในหัวผมมันดังขึ้นทันทีไม่รู้กดข้อที่เท่าไหร่แต่ชื่อของเธอมันต้องถูกเขียนด้วยอักษรสีทอง
ผมรีบเปิดประตูออกไปเหมือนจะพยายามหนีออกจากอะไรก็ตามที่อยู่ตรงหน้าพร้อมกับดันตัวเองออกไปนอกห้องพลางเหลือบกลับมามองไปที่อลิสตัวปลอมที่มันมองผมกลับมาด้วยสายตาและรอยยิ้มอันชั่วร้ายและผมก็นึกขึ้นได้ข้างนอกมันมีไอ้ตาโบรอผมอยู่นี่หว่าและยังไม่ทันที่ผมจะตั้งตัวเสียงหวีดร้องด้วยความยินดีจากไอ้ตาโบมันก็ดังก้องไปทั่วดังก้องไปด้วยความมืดรอบตัวที่เหมือนจะกดทับทุกอย่างและจู่ๆมันก็มีมือขนาดใหญ่มาคว้าตัวผมอย่างรุนแรงจนปอดผมแทบจะระเบิดเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดหลุดออกมาจากปากผมแต่ความทรมานนั้นมันยังไม่ได้ครึ่งของความหวาดกลัวที่เริ่มครอบงำเข้ามามันลากผมเข้าไปใกล้ทีละนิดพร้อมกับอ้าปากที่มืดสนิทเหมือนตามันในปากมันมีกลิ่นเป็นเน่าแห่งความตายโชยออกมาปกคลุมลมหายใจของผมจนผมแทบสำลักด้วยความสิ้นหวังขณะที่โลกของผมกำลังมืดลงเรื่อยๆเพราะว่าหัวของผมเริ่มถูกกลืนเข้ามาในปากของไอ้ตาโบแล้วทันใดนั้นมันก็มีเสียงเล็กๆของลิเลียนที่ดังขึ้นมาอย่างชัดเจนปล่อยพี่เขานะ เสียงนั้นเหมือนคำสั่งที่แทรกผ่านไปด้วยความเงียบแล้วมันตามมาด้วยเสียงโลหะตัดเนื้อดังขึ้นและในชั่วพริบตาผมก็ร่วงลงมากระแทกพื้นและสิ่งที่ผมเห็นมันทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบร่างหุ่นกระบอกของลิเลียนที่ยืนอยู่ตรงหน้าแขนของเธอเปลี่ยนกลายเป็นขวานขนาดใหญ่คมขวานมันเปื้อนด้วยของเหลวสีดำที่ไหลหยดลงพื้นเป็นสายเธอหันหน้ามามองผมด้วยดวงตาที่เคยไร้แววแต่ตอนนี้มันกลับดูเหมือนมีชีวิตและนั่นมันทำให้ผมไม่อาจละสายตาได้ นั่นหนูอย่าเข้ามายุ่งไอ้หนุ่มนั่นมันเป็นของฉันเจอมันก่อน ไอ้ตาโบคำรามเสียงดังก้องไปทั่วพื้นที่ร่างอันสยดสยองของมันพุ่งเข้ามาใกล้พร้อมกับหยิบแขนของตัวเองที่ขาดกระเด็นมาฟาดไปทางลิเลียนอย่างแรงจนเกิดเสียงหวือในอากาศเสียงเหวี่ยงของขวานที่สวนกับมันอยู่รวดเร็วเสียงโลหะปะทะกันดังสะท้อนไปทั่วทางเดินขณะที่ผมทำได้แค่รีบถอยหลังไปจนตัวชนกับประตูห้องพักรปภ.ผมกระชากประตูเปิดแล้วก็ปิดลงทันทีที่ผมเข้าไปข้างในเสียงต่อสู้มันยังดังกึกก้องอยู่ด้านนอกแต่ผมไม่กล้าที่จะเปิดประตูออกไปดูหรือแม้แต่ส่องออกไปดูทางช่องตามแมวเสียงต่อสู้มันยังคงดังก้องอยู่นอกประตูเสียงคำรามเสียงฟาดปะทะเสียงกรีดร้องแหลมสูงจากลิเลียนผมกลั้นหายใจพยายามทำตัวให้เงียบที่สุดขณะเดียวกันหัวใจผมก็เต้นรัวมันกำลังจะระเบิดเวลาผ่านไปไม่นานเสียงการต่อสู้นั้นมันก็เงียบลงทิ้งไว้เพียงความเงียบที่หนักอึ้งจากนั้นมันก็มีเสียงของอลิสดังลอดเข้ามาออกมาได้แล้วค่ะปลอดภัยแล้วผมรีบส่องไปทางช่องตามแมวผมเห็นอลิสผมดำสนิทป้ายชื่อล่ะป้ายชื่อสีเหลืองทองโอเคตอนนี้ดูเหมือนทุกอย่างจะจบลงแล้วผมรีบเปิดประตูไปด้วยความโล่งใจแต่สิ่งที่ผมเห็นมันกลับทำให้หัวใจผมแทบจะหยุดเต้นผมเป็นร่างหุ่นกระบอกของลิเลียนที่ตอนนี้พังเละแขนขาหลุดลุ่ยจนแทบจะจำไม่ได้เธออยู่ในอ้อมแขนของอลิสและเสียงสุดท้ายของลิเลียนที่ดังแผ่วเบาขึ้น พี่สัญญากับหนูแล้วนะ คำพูดนั้นแทงลึกเข้ามาในใจของผมก่อนที่ร่างนั้นมันจะนิ่งสงบยังกับว่าชีวิตของเธอถูกพรากออกไปตลอดกาลเด็กคนนี้เคยมาที่นี่พร้อมกับแม่ของเธอแม่ของเธอทำงานเป็นพยาบาลกะกลางคืนแต่โชคร้ายที่แม่ของเธอทำผิดกฎเลยทำให้ทั้งคู่ต้องติดอยู่ที่นี่แล้วก็ถูกจับแยกจากกันเสียงของอลิสเย็นชาและเรียบเฉยแต่คำพูดของเธอมันกลับทิ้งน้ำหนักมหาศาลในใจผมเดี๋ยวนะถ้าผิดกฎคุณกำลังจะบอกว่าลิเลียนเคยเป็นคนมาก่อนอย่างนั้นเหรอผมตะโกนถามแต่ไม่มีคำตอบจากอลิสและแล้ว
ร่างของอลิสกับลิเลียนก็ค่อยๆจางหายไปในความมืดทิ้งไว้เพียงความเงียบแล้วก็คำถามที่ไม่มีคำตอบเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นฉีกความเงียบรอบตัวจนผมสะดุ้งตอนนี้ตี 3:15 นาทีกฎข้อที่ 6ผมต้องลงไปหยิบถุงสีแดงในชั้นใต้ดินชั้น B1 ผมฝืนความกลัวไว้รีบมุ่งหน้าไปแต่ยิ่งก้าวลงไปความเย็นชื้นที่แปลกประหลาดมันก็ทวีความหนักหน่วงพื้นมันเปียกลื่นเหมันมีบางอย่างซึมขึ้นมาจากชั้นใต้ดินแล้วบรรยากาศรอบตัวมันดูไม่เหมือนชั้นใต้ดินธรรมดามันเหมือนผมกำลังเดินลึกเข้าไปในถ้ำที่มันไม่น่าจะอยู่ใต้ตึกรอบข้างมันเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยที่ดูเหมือนมันจะเคลื่อนไหวเองในมุมมืดผมกวาดตาไปมองรอบตัวยิ่งมองมันก็ยิ่งรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งผิดปกติทางเดินเริ่มแคบจนผมต้องก้มตัวและสุดท้ายก็ต้องคลานไปข้างหน้ามันมีความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองที่มันยิ่งทวีความหนักหน่วงเพิ่มขึ้นทุกก้าวที่ผมเดินเข้าไปผมหายใจลำบากมากขึ้นแต่รอบตัวมันก็มีแค่กำแพงหินสูงชันมันไม่มีที่ให้ใครซ่อนตัวและถ้ามันมีอะไรอยู่จริงมันก็ต้องอยู่ตรงนี้กับผมนี่แหละอยู่ตรงไอ้ทางแคบๆนี้ผมคลานมาจนถึงสุดทางนะสายตาสะดุดกับถุงสีแดงตามใบกฎมันดูหนักและเคลื่อนไหวเหมือนมันมีอะไรอยู่ข้างในบางอย่างอาจจะเป็นสัตว์คนหรือไม่ก็สิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในโลกนี้ผมหายใจถี่รีบคว้าถุงนั้นไว้และวินาทีที่มือผมสัมผัสถุงกำแพงหินรอบตัวผมมันก็หายไปราวกับว่าโลกมันเปลี่ยนรูปร่างในพริบตากลายเป็นห้องใต้ดินธรรมดาที่เย็นแล้วก็อึดอัดแต่สิ่งที่ทำให้หัวใจผมหยุดเต้นก็คือมันมีทางลงชั้น B2 ที่อยู่ดีๆมันก็ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าผมกฎข้อ 7มันบอกไว้ชัดเจนว่าอย่าไปยุ่งกับทางลงชั้น B2 แต่เสียงนั้นเสียงครวญครางของผู้หญิงวัยกลางคนมันดังขึ้นมาจากความมืดลิเลียนลูกอยู่ไหนคำพูดนั้นกรีดลึกเข้าไปในหัวใจผมลังเลว่านั่นอาจจะเป็นแม่ของลิเลียนก็ได้แต่กฎมันก็บอกชัดเจนว่าเสียงนั้นมันเป็นแค่กับดักมันจะล่อผมลงไปผมยืนนิ่งลังเลความคิดในหัวมันสับสนจนไม่สามารถตัดสินใจได้แล้วจู่ๆทุกอย่างมันก็มืดสนิทราวกับว่าความมืดนั้นมันกลืนกินทั้งโลกผมหายใจไม่ออกชั่วอึดใจทุกอย่างกลับมาสว่างอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ตรงนี้มันไม่ใช่ชั้นใต้ดินธรรมดาสิ่งรอบตัวมันเป็นเหมือนโรงงานผุพังที่แฝงความอันตรายทางลงชั้น B2 นั้นหายไปแล้วหรือเพียงแต่เหวลึกมืดนาฬิกาข้อมือผมมาส่งเสียงเตือนดังตี 3:30 นาทีไม่เวลาหมดแล้วผมหันไปมองรอบตัวอย่างตื่นตระหนกตอนนี้ผมยืนอยู่ริมเหวมองลงไปในความมืดผมเห็นบางอย่างมันกำลังเคลื่อนไหวมันกำลังปีนขึ้นมาชายร่างสูงใหญ่สีหน้าบิดเบี้ยวเต็มไปด้วยความชั่วร้ายกำลังค่อยไต่ขอบเหวขึ้นมาเรื่อยๆผมจ้องมันราวกับว่าถูกสะกดไม่อาจขยับตัวหรือหลบสายตาได้ไอ้สิ่งนั้นมันปีนขึ้นมาอย่างช้าๆมันค่อยๆปีนมาจนถึงขอบเหวและวินาทีนั้นเองผมถึงได้เห็นความผิดปกติร่างของมันสูงใหญ่เกินไปยังกับว่าพื้นที่รอบตัวของมันบิดเบี้ยวขยายออกอย่างผิดธรรมชาติเพื่อรองรับขนาดของมันบรรยากาศรอบตัวมันหนักอึ้งจนผมหายใจแทบไม่ออกความกดดันแผ่ซ่านอากาศเหมือนหมอกหนาที่ค่อยๆบีบตัวทันใดนั้นมันเอื้อมมืออันใหญ่โตและเน่าเปื่อยของมันมาจับที่ไหล่ผมเสียงกรอบดังสนั่น
ตามมาด้วยความเจ็บปวดที่แหลมคมที่แล่นไปทั่วร่างผมกรีดร้องออกมาโดยไม่รู้ตัวไหล่ผมหลุดมันเหมือนมันบิดออกอย่างจงใจไอ้สิ่งนั้นมันยิ้มกว้างอย่างชั่วร้ายเผยให้เห็นฟันที่ผุกร่อนและน้ำลายที่เหนียวยืดมันเปล่งเสียงเย็นเยือกออกมาราวกับแทงเข้ามาในจิตใจไอ้หนู แกทำผิดกฎแล้ว พร้อมจะโดนลงโทษหรือยังโอ้ดูเหมือนว่ากฎกระดาษของแกจะเปลี่ยนไปแล้วนะ เสียงเย็นเยือกดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับเสียงหัวเราะต่ำที่แฝงไว้ด้วยความสยดสยอง เดี๋ยวข้าอ่านให้ฟัง ตอนนี้เหลือแค่กฎข้อเดียว คือถึงพอแก้วไม่แก้วซะ ไอ้สูงมันถอดเสื้อออกเผยให้เห็นปากอันใหญ่โตกลางลำตัวที่กำลังอ้ากว้างอย่างน่าสยดสยองราวกับว่ามันพร้อมจะกลืนกินทุกอย่างที่ขวางหน้ามันคว้าตัวผมขึ้นแล้วก็โยนเข้าไปในปากของมันให้เต็มไปด้วยความมืดแล้วก็ฟันอันคมกริบเสียงหัวเราะชั่วร้ายของมันก้องสะท้อนในหัวขณะที่ผมร่วงลงไปสู่ความว่างเปล่าที่หนาวเหน็บและเต็มไปด้วยกลิ่นของความตายผมลืมตาขึ้นมาบนเตียงโรงพยาบาลรอบข้างมันดูเงียบงันแล้วก็วังเวงจนผมรู้สึกถึงเสียงหัวใจของตัวเองผมพยายามดันตัวขึ้นแต่ความเหนียวเนินหนะบนพื้นผิวมันทำให้ผมสะดุ้งตัวผมเหมือนถูกห่อด้วยมือลื่นๆพยายามดึงมือขึ้นมาขยี้ตาแต่การควบคุมร่างกายมันกลับยากอย่างไม่น่าเชื่อยังกับว่ามือผมมันไม่ตอบสนองหรือว่ามันไม่มีนิ้วผมกัดฟันใช้แขนทั้งสองข้างดันตัวขึ้นมาแต่ร่างกายมันกับหนักอึ้งอย่างแปลกประหลาดจนกระทั่งแขนข้างที่3ของผมมันยืดออกมาจากลำตัวคว้าเตียงเอ๊ะเดี๋ยวทำไมผมมีแขนข้างที่3ผมตะโกนลั่นด้วยความตกใจรีบพยายามลุกขึ้นจากเตียงแต่ร่างกายมันไม่สมดุลอย่างแปลกประหลาดผมทรงตัวไม่ได้แล้วไฟในห้องก็เปิดขึ้นอย่างกระทันหันแสงสว่างจ้าเผยให้ผมเห็นทุกอย่างพร้อมกับเสียงผู้หญิงที่ฟังดูอบอุ่นแต่ในสถานการณ์นี้มันกลับทำให้ผมหัวใจเต้นรัวอย่าเพิ่งลุกเร็วสิคุณเพิ่งผ่านกระบวนการเปลี่ยนร่างมายังไม่ชินกับร่างกายใช่ไหมเสียงนั้นมันเหมือนเป็นคำยืนยันในสิ่งที่ผมกลัวอยู่ในหัวแต่ตอนนี้ผมต้องเห็นมันด้วยตาของตัวเองถึงจะเชื่อกระจกเอากระจกมาให้ผมตะโกนลั่นเสียงสะท้อนในห้องเหมือนตอกย้ำความหวาดกลัวในจิตใจของผมพยาบาลสาวมองผมด้วยสายตาเวทนาก่อนที่จะยื่นกระจกมาให้มือผมสั่นขณะรับมันได้ทันทีที่ผมเห็นภาพสะท้อนตรงหน้าหัวใจผมก็แทบหยุดเต้นร่างของผมมันถูกห่อด้วยเมือกเหนียวแขนของผมมันเปลี่ยนไปมันกลายเป็นหนวดยาวเหยียดหน้าขยะแขยงมันขยับไปมาอย่างกับว่ามันมีชีวิตของตัวเองแต่ถ้าคุณนึกภาพไม่ออกนะเมื่อมันกับสัตว์ประหลาดในเฮนไตใช่แม่งเอ้ยบารอสมันจะเปลี่ยนทุกคนที่ทำผิดกฎเสียงของเธอเย็นเฉียบจนขนลุกเดี๋ยวนะบารอสนี่มันบ้าอะไรกันวะแล้วเธอคือใครแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับผมตะโกนถามกลับไปอย่างหัวเสียและสับสนหญิงคนนั้นจ้องมองผมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเวทนาและเศร้าส้อยฉันชื่อแคทเธอรีนฉันเป็นพยาบาลประจำชั้นปี2และตอนนี้คุณก็เป็นผู้ป่วยของที่นี่ส่วนบารอสก็คือชายคนที่คุณเจอที่ชั้นปี1นั่นแหละเธอพูดจบผมตัวแข็งทื่อทันทีเดี๋ยวนะเธอหมายถึงไอ้สูงนั่นเหรอแล้วเดี๋ยวแล้วผมจะกลับไปเป็นแบบเดิมได้ยังไงผมทำเสียงสั่นแต่แคทเธอรีนไม่ได้ตอบทันทีเธอนิ่งไปก่อนจะยื่นจี้สร้อยคอที่ผมได้มาจากลิเลียนมาทางผมดวงตาของเธอจ้องมาด้วยสายตาที่ลึกซึ้งตอนนี้คุณต้องตอบคำถามของฉันก่อนคุณได้สร้อยนี้มาจากไหนเสียงของเธอเย็นชาแต่มันหนักแน่นผมรู้สึกเหมือนลมหายใจของผมมันหยุดชะงักขนาดมองสร้อยที่อยู่ในมือของเธอแล้วก็หลังจากที่ผมเล่าเรื่องของลิเลียนจบ
แคทเธอรีนก็ทรุดลงกับพื้นอย่างช้าๆยังกับว่าถูกน้ำหนักของทั้งโลกกดทับน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของเธอสะอื้นอย่างหนักเสียงนั้นเต็มไปด้วยความปวดร้าวและเสียใจจนผมรู้สึกอึดอัดในอก ผมได้แต่มองเธออยู่เงียบๆไม่รู้จะทำอะไรต่อดีบรรยากาศรอบตัวมันดูเหมือนจะหยุดนิ่งมีเพียงเสียงร้องไห้ของเธอที่ก้องในห้องเธอไม่ได้พูดอะไรแต่ความเจ็บปวดในแววตาของเธอมันก็บอกทุกอย่างได้มากพออลิสเก็บร่างของเธอไว้ผมพยายามพูดปลอบใจนะบางทีคุณอาจจะอยากเห็นลิเลียนเป็นครั้งสุดท้ายอะไรนะเก็บร่างกายของลิเลียนไม่ได้สลายไปเหรองั้นเธอก็ไม่ตายสิถ้าร่างของพวกเราไม่ได้สลายพวกเราก็จะไม่มีวันตายส่วนหัวของเธอยังปกติใช่ไหมแคทเธอรีนพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความหวังผมอักตอบก็น่าจะนะผมก็ว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรนะแต่ในใจของผมกลับเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจก่อนที่เธอเร่งเราด้วยน้ำเสียงที่จริงจังขึ้นมาพาฉันขึ้นไปถ้าเป็นเธอฉันมั่นใจว่าเธอต้องพาฉันขึ้นไปได้ผมก็ไม่อยากขัดหรอกนะแต่คุณคิดว่าผมเป็นไอน์สไตน์หรือไงหน้าตาผมมันดูฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอเอาจริงๆผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องมีใครสักคนน่ะมาอธิบายเรื่องว่าบ้านนี้ให้ผมเข้าใจได้ง่ายๆแล้วไม่มีเวลาแล้วบาลอสไอ้สูงนั่นมันจะกลับมาแคทเธอรีนพูดเร่งด้วยน้ำเสียงร้อนรนจนผมเองก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเราต้องรีบหนีก่อนที่อะไรแย่ๆจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแคทเธอรีนรีบคว้าแขนผมแล้วก็พาไปที่ลิฟต์ทันทีไปที่ชั้น 1เร็วเธอพูดด้วยน้ำเสียงร้อนรนแต่เดี๋ยวนะมันมีกฎสักข้อที่บอกว่าอย่าขึ้นลิฟต์นี่นะผมหยุดเดินทันทีแคทกฎมันบอกว่าอย่าขึ้นลิฟต์นะมันอันตรายแต่เธอหันมามองผมด้วยแววตาจริงจังแบบที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่ควรเถียงเธอไม่ต้องกลัวฉันนี่แหละเป็นเหตุผลที่มีกฎข้อนั้นถ้าเธออยู่กับฉันเธอจะปลอดภัยเธอพูดจบก่อนที่ลากผมเข้าไปในลิฟต์ยังไม่เปิดโอกาสให้คิดอะไรต่อมันก็คงโอเคละมั้งถ้าเจ้าของกฎบอกว่าไม่เป็นไรมันก็คือไม่เป็นไรใช่ไหมลิฟต์มืดลงทันทีที่ผมเข้าไปในลิฟต์นั้นมันเหม็นอับแล้วมันก็มีกลิ่นเค็มๆก่อนที่ผมจะเห็นแสงสีฟ้าออกมาจากตาของแคทเธอรีนและพวกเราก็มาโผล่ที่ชั้น 1คุณแคทเธอรีนคุณกำลังทำผิดกฎที่ของคุณคือชั้น B1 เสียงอลิสดังขึ้นฉันมากี่ยามลูกฉันอยู่ไหนแคทเธอรีนโต้ตอบตอนนี้เขาไม่ใช่ยามแล้วเขาเป็นแค่อีกคนที่ทำผิดกฎอลิสตอบกลับมาอลิสและแคทเธอรีนตอนนี้ทั้งสองคนเผชิญหน้ากันที่โถงที่มืดมิดบรรยากาศรอบตัวมันเต็มด้วยแรงกดดันน่ะอลิสถอนหายใจอย่างหนักดวงตาของเธอเย็นชาเธอรู้ว่าฉันไม่อยากสู้ฉันต้องรักษาสมดุลระหว่าง3 ชั้นเธอรู้ดีว่าเราต้องทำตามกฎแคทเธอรีนแต่แคทเธอรีนไม่ฟังเธอยืนตะหง่านสายตาเต็มด้วยความสิ้นหวังและความแน่วแน่ใครจะไปสนเรื่องกฎของเธอฉันต้องไปหาลูกฉันไม่ว่าจะเอาอะไรมาขวางฉันก็จะไปผมยืนอยู่ตรงกลางระหว่างพวกเธอมองซ้ายมองขวาอย่างสิ้นหวังก่อนที่จะพยายามแทรกเดี๋ยวก่อนนะครับเราจะเย็นกันก่อนได้ไหมมันน่าจะมีทางหุบปากทั้งสองตวาดขึ้นพร้อมกันก่อนที่ผมจะสะดุ้งเฮือกถอยหลังแทบทันทีและก่อนที่ผมจะได้ทันพูดอะไรร่างทั้งสองคนก็พุ่งเข้าหากันด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ร่างของอลิสและแคทเธอรีนสั่นสะท้านไปก่อนที่จะเปลี่ยนรูปร่างไปต่อหน้าต่อตาผมร่างของอลิสสูงใหญ่ขึ้นจนแตะเพดานผิวของเธอเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทยังกับว่ามันเป็นเงาที่จับต้องได้กล้ามเนื้อของเธอโป่งพองพลังงานมหาศาลพุ่งออกจากร่างกายมันทำให้พื้นดินใต้เท้าแตกร้าวเป็นเสียงส่วนแคทเธอรีนเธอส่งเสียงกรีดร้องแหลม
แล้วเงามืดจากตัวเธอก็ขยายออกปีกขณะมือมากลางออกอย่างช้าๆก่อนที่เธอจะเงยหน้าขึ้นพร้อมกับดวงตาสีฟ้าขุ่นที่ลุกไปโชนไปทั่วแล้วก็มีปีศาจรูปร่างประหลาดที่เริ่มคลานออกมาจากเงาของเธอแต่ละตนส่งเสียงคำรามและมันจ้องเขม็งมาที่อลิสไม่ได้ขยับเธอต่อหายใจอย่างแผ่วเบาดวงตาของเธอไม่ได้มีความเกลียดชังแต่เป็นความเหนื่อยหน่ายแคทเธอรีนพอเถอะเธอรู้ว่าเธอสู้ฉันไม่ได้ฉันไม่สนฉันต้องไปหาลูกแคทเธอรีนตวาดก่อนที่จะชี้นิ้วปีศาจรับใช้ของเธอคำรามพร้อมกันก่อนที่กระโจนเข้าไปโจมตีอลิสหายไปจากสายตาของผมซึ่งวินาทีหนึ่งก่อนที่จะมีเสียงนั้นดังสนั่นปีศาจตนหนึ่งถูกซัดลอยไปกระแทกกำแพงจนร่างแหลกเป็นเท่าฐานอลิสพุ่งเข้าไปหาแคทเธอรีนด้วยความเร็วที่แทบมองไม่เห็นหมัดของเธอปะทะกับร่างปีศาจหลายตนที่เข้ามาขวางทางเธอซัดพวกมันยังเศษกระดาษปีศาจแต่ละตนถูกทำลายไปอย่างง่ายดายยังไร้ความหมายแคทเธอรีนกัดฟันเธอยกมือขึ้นเรียกปีศาจขนาดยักษ์ตัวสูงเท่าตึก2 ชั้นพลังของมันแผ่ซ่านไปทั่วโถงแต่อลิสเธอไม่ได้แม้แต่ถอยกระโดดขึ้นสูงเหนือร่างยักษ์แล้วก็ซัดหมัดลงมาที่กลางหัวมันเสียงแตกดังเพลก่อนที่ปีศาจยักษ์จะล้มลงและแหลกสลายไปแคทเธอรีนหอบหายใจหนักร่างของเธอสั่นสะท้านเธอรู้ว่าเธอแพ้แล้วแต่เธอยังไม่ล้มเธอพยายามลุกขึ้นแล้วก็ยังคงฝืนพุ่งเข้าหาอลิสต่อไปอลิสก้าวไปข้างหน้าหมัดของเธอพุ่งไปที่กลางลำตัวของแคทเธอรีนเต็มแรงจุดเสียงกระแทกดังพลักสะท้อนไปทั่วห้องร่างของแคทเธอรีนปลิวไปกระแทกกำแพงก่อนที่จะร่วงลงมากับพื้นแคทเธอรีนพยายามขยับตัวแต่ร่างของเธออ่อนแรงเกินไปอลิสถอนหายใจเธอเดินเข้ามาใกล้ดวงตาที่เคยเย็นชาตอนนี้มันดูเศร้าลงฉันไม่ได้อยากทำอย่างนี้แต่กฎก็คือกฎกลับไปที่ของเธอก่อนที่เจ้านายของเธอจะกลับมาแคทเธอรีนร่างของอลิสและแคทเธอรีนก็ค่อยหดตัวกลับคืนสู่ร่างมนุษย์ชุดพยาบาลของอลิสที่ฉีกขาดจากการขยายร่างเมื่อสักครู่เนี่ยตอนนี้เธอดิ่นนิ้วเบาๆก่อนที่ชุดพยาบาลของเธอจะกลับมาเหมือนเดิมอย่างไร้ที่ติยังกับว่ามันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นส่วนแคทเธอรีนที่นอนหายใจหอบอยู่กับพื้นพลังของเธอหมดลงแล้วผมได้แต่มองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความอึ้งทึ่งและไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีสมองผมมันคงประมวลผลไม่ทันว่าผมเพิ่งเห็นอะไรไปกันแน่อลิสดีดนิ้วขึ้นอีกครั้งหนึ่งร่างของแคทเธอรีนพลันหายไปในอากาศยังกับว่าเธอไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้นหัวใจผมเต้นคมคามดวงตาจับจ้องมาที่อลิสที่ตอนนี้ค่อยๆหันหน้ามาทางผมดวงตาของเธอเย็นเยือกยังกับแสงจันทร์ที่ไร้ชีวิตผมกลืนน้ำลายเฮือกเชี่ยแล้วไงเมื่อกี้แคทเธอรีนโคตรน่ากลัวแต่แม่งยังแพ้อลิสแบบไม่เห็นฝุ่นเลยแล้วผมล่ะผมมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างหมัดเหรอไม่อลิสเธอต่อยปีศาจทีเดียวมันกลายเป็นฝุ่นเลยผมคงไม่รอดด้วยหมัดนั้นแน่แล้วผมมีอะไรอีกไอ้หนวดเฮนไตที่งอกมาข้างหลังตัวผมเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างวะมันใช้ยังไงสั่งด้วยเสียงเหรอหรือว่ามันเป็นระบบสัมผัสอัตโนมัติผมก้าวถอยหลังยังไม่รู้ตัวขณะที่อลิสค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆเงาของเธอทอดยาวครอบคลุมตัวผมยังกับว่ามันเป็นความมืดที่จะกลืนกินทุกสิ่งโจนาธานคุณไม่ได้เป็นลูกจ้างของเราอีกต่อไปแล้วน้ำเสียงของอลิสเย็นเยียบยังกับใบมีดที่กรีดผ่านอากาศมาตอนนี้คุณกลายเป็นคนไข้ของบาฮารอสแล้วฉันช่วยอะไรคุณไม่ได้อีกแล้วกลับลงไปเถอะเดี๋ยวนะสรุปว่าตอนนี้ผมไม่ได้เป็นยามแล้วแต่เป็นผู้ป่วยของโรงพยาบาลบ้าๆนี่แทนเหรอนี่มันแปลว่าอะไรวะผมจะไม่ได้ออกจากที่นี่อีกแล้วเหรอผมทำออกไปโดยไม่ตั้งใจและคำตอบของอลิสมีเพียงคำสั้นๆคำเดียวคือใช่คำพูดของเธอมันเหมือนค้อนหนักกระแทกลงที่กลางอก
ผมอ้าปากจะเถียง แต่ลมหายใจมันติดขัดยังกับว่าโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมาทับตัวผม ผมกำมือแน่น เสียงหัวใจผมเต้นโครมคราม เดี๋ยวก่อนลิเลียน เธอยังไม่ตายใช่ไหม ผมต้องไม่บอกเธอว่าผมเจอแม่ของเธอแล้ว ทันทีที่ผมพูดจบ ร่างของอลิสก็แข็งทื่อไปชั่วขณะหนึ่ง ดวงตาของเธอที่เย็นชามันเริ่มสั่นไหว ความแน่วแน่ที่เคยมีมันเริ่มสั่นคลอน สีหน้าของเธอมันเปลี่ยนไป เหมือนมีอะไรบางอย่างกดทับอยู่ในใจ แล้วอึดใจต่อมา เธอก็หายใจเบาๆแววตาของเธออ่อนโยนลงอย่างเห็นได้ชัด ก่อนที่จะพยักหน้าให้ผมช้าๆผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองอะเมื่ออลิสดีดนิ้วขึ้นเบาๆแล้วจู่ๆกำแพงที่อยู่ตรงหน้าที่มันว่างเปล่า มันก็เผยให้เห็นประตูบานหนึ่งที่ค่อยๆปรากฏตัวขึ้นมา ยังกับว่าไอ้ประตูนั้นมันอยู่นั่นมาตลอด หน้าประตูมีชื่อสลักไว้ชัดเจนน่ะลิเลียนมอนโกเมอรี่หัวใจผมเต้นแรง ผมรีบเปิดประตูเข้าไป ภายในห้องเต็มไปด้วยความเงียบงัน มีเพียงแสงไฟสลัวๆส่องมากระทบร่าง ที่นั่งอยู่บนเตียง ผมหยุดนิ่งอะดวงตาผมเบิกกว้างลิเลียนอยู่ตรงนั้น ตอนนี้ร่างของเธอเชื่อมต่อกันแล้ว ทุกชิ้นส่วนของเธอประกอบกันกลับเป็นร่างเด็กหญิงอีกครั้งหนึ่ง แต่รอยแตกหักตามตัวเธอมันยังคงเด่นชัดเหมือนบาดแผลที่มันไม่มีทางหาย ถึงเธอจะเต็มไปด้วยความผิดปกติ แต่ตอนนี้เธอดูมีชีวิตดวงตาของเธอค่อยๆเหลือบมามองผม รอยยิ้มสยองบางๆแต่มันกลับเป็นรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจผมบีบรัดแน่น แววตาของเธอเต็มไปด้วยความอ่อนล้าและความหวัง พี่กลับมาแล้วใช่ไหม เสียงของเธอเบายังกับว่ามันเป็นแรงสุดท้ายที่เธอสามารถเปล่งออกมาได้ ผมรู้สึกเหมือนมีก้อนแข็งๆจุกอยู่ที่ลำคอ ผมพยายามตอบ แต่มันก็ไม่มีเสียงใดรอดออกมา ได้แต่พยักหน้าช้าๆแล้วก็เดินไปหาเธอ ผมเล่าให้ลิเลียนฟังว่าผมเจอแม่ของเธอแล้วดวงตากลมโตของเธอมันเป็นประกายขึ้นมาทันที รอยยิ้มที่เต็มด้วยความหวังปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าของเธอ มันเป็นรอยยิ้มของเด็กที่รอคอยความรักจากแม่มาตลอดเวลา แต่ในวินาทีที่เธอยิ้มผมเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้หัวใจผมแทบหยุดเต้น ผมเห็นลิเลียนที่ไม่ได้อยู่ในร่างหุ่นกระบอก เธอกลายเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่มีเลือดเนื้อมีชีวิตจริงๆผมขยี้ตาแรงๆด้วยความไม่เชื่อ แต่พอเงยหน้าขึ้นอีกครั้งหนึ่งเธอก็กลับมาเป็นหุ่นใหม่ ผมกลืนน้ำลายฝืนยิ้มให้เธอ ขณะที่ภายในใจกลับรู้สึกหนักอึ้งยังกับว่าถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น ผมไม่อาจบอกเธอได้ว่าแม่ของเธอเพิ่งถูกอลิสอัดซะจนไม่เหลือสภาพ ผมบอกไม่ได้ว่าตอนนี้แคทเธอรีนถูกส่งไปที่ไหนก็ไม่รู้ ผมเพียงแค่บอกได้ว่าสร้อยของเธอตอนเนี้ยผมเอาไว้ให้แม่ของเธอแล้วเลียนเงยหน้าขึ้นรอยยิ้มของเธอฉายชัดอีกครั้งหนึ่งคราวนี้มันชัดเจนยิ่งกว่าเดิมอีกมันอบอุ่นจนหัวใจผมเจ็บหนึบมันเป็นรอยยิ้มของเด็กที่เคยถูกพรากทุกอย่างไปแต่ก็ยังคงมีความหวังอยู่เสมอผมรู้สึกเหมือนมันมีอะไรบางอย่างหนักอึ้งทับอยู่บนบ่าความผิดหวังความเวทนาหรือว่ามันอาจจะเป็นแค่ความเจ็บปวดของการเป็นพยานให้กับโศกนาฏกรรมที่เธอไม่ควรต้องเผชิญและทันทีที่อลิสเปิดประตูเข้ามาร่างของลิเลียนก็กลับกลายเป็นหุ่นกระบอกอีกครั้งหนึ่งยังกับว่าไอ้ภาพเด็กผู้หญิงที่ผมเห็นเมื่อกี้มันเป็นแค่ภาพลวงตาแล้วมันไม่เคยเกิดขึ้นจริงอลิสมองไปทางผมดวงตาของเธอวาวด้วยความเร่งรีบไม่มีเวลาแล้วบารอสเริ่มไม่พอใจแล้วเธอกล่าวก่อนที่จะยัดกระดาษอะไรบางอย่างใส่มือผมอย่างรวดเร็วจำไว้โจนาธานไม่ว่ามันจะเขียนว่าอะไรอ่านแล้วทำตามมันซะเสียงของเธอหนักแน่นและเด็ดขาด
ผมมองกระดาษในมือสัมผัสของมันเย็นวาบอย่างน่าประหลาดแต่ก่อนที่ผมจะทันได้อ่านอลิสก็ดีดนิ้วขึ้นทุกอย่างรอบตัวพลันหมุนคว้างความมืดที่กลืนกินทุกสิ่งเสียงกรีดร้องที่แผ่วเบาดังแทรกเข้ามาในหูแต่ก่อนที่ผมจะได้มีโอกาสตั้งสติทุกอย่างก็จบลงผมกระพริบตาขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พบว่าตัวเองกลับมาอยู่ที่ชั้น B2 ที่ห้องพยาบาลห้องเดิมแต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัวคือไอ้คนที่นอนอยู่บนเตียงตอนนี้มันไม่ใช่ผมอีกต่อไปแล้วมันคือแคทเธอรีนหัวใจของผมกระแทกแรงจนแทบจะหยุดเต้นผมกำกระดาษในมือแน่นคำถามนับพันพุ่งเข้ามาในหัวแต่มันก็ยังไม่มีคำตอบใดๆที่ชัดเจนและตอนนี้ผมไม่ใช่โจนาธานอีกต่อไปแล้วผมเป็นแค่อีกคนหนึ่งที่ติดอยู่ในวงจรอันบิดเบี้ยวนี้แสงสลัวในชั้น B2 ทำให้ทุกอย่างดูน่าขนลุกผมรู้สึกเหมือนจมอยู่ในความมืดก่อนที่จะสะดุ้งขึ้นมาอย่างตกใจหายใจหอบถี่เหมือนเพิ่งหนีผีในความฝันที่จำได้ไม่ชัดเจนผมก็ค่อยลุกขึ้นนั่งพยายามปรับสายตาให้ชินกับความมืดและก็แสงสลัวที่มันทำให้ทุกอย่างดูเหมือนฉากในหนังสยองขวัญเกรด B และก่อนที่จะเหลือบเห็นแคทเธอรีนที่นอนอยู่กับเตียงข้างๆสภาพของเธอดูแย่ฟกช้ำและก็บาดแผลเล็กๆกระจายเต็มตัวเธอทำให้ผมรู้สึกหน่วงๆในใจแปลกๆแล้วก็อยู่ๆผมก็รู้สึกถึงกระดาษที่อยู่ในมือเหนียวๆของผมมันคือกระดาษที่อลิซส่งให้แล้วก็เนื้อความในนั้นมันเขียนว่าแค่อยากช่วยลิเลียนแหกกฎซะเอาถุงสีแดงจากชั้น B1 ไปวางที่ห้องบนชั้น B2 และเมื่อสำนวนถูกทำลายพวกเราจะมีโอกาสหนีไปบาฮารอสคือตัวแทนของความเกลียดชังปกติทวงของความโกรธจะถูกส่งไปให้ฉันเพื่อสลายมันแต่คราวนี้เอาไว้ให้เซมล็อกแทนมันจะเสพความโกรธจนสมดุลพังและกฎก็จะหายไปตี 4 ถึงตี 45 นาทีคือโอกาสเดียวของพวกเราก่อนที่ผมจะได้ขบคิดต่อนะเสียงไอแผ่วๆมันก็ดังขึ้นมาขัดจังหวะความคิดของผมหันไปเห็นแคทเธอรีนที่ค่อยๆลืมตาขึ้นดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนแล้วก็อ่อนล้าผมรีบลุกขึ้นแล้วก็เดินไปใกล้ๆพยายามเรียกเธอเบาๆเฮ้ยแคทได้ยินไหมผมถามพร้อมกับจับมือเธอเบาๆเธอกระพริบตาอย่างช้าๆพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงของเธอก็เบาเกินไปกว่าที่ผมจะได้ยินผมมองไปรอบๆนะหวังว่าจะหาน้ำอะไรสักอย่างมาให้เธอเพื่อช่วยเธอแต่แล้วสายตาของเธอมันก็มองมาที่กระดาษในมือของผมมันคือกระดาษที่อลิซส่งมาให้ผมลังเลเล็กน้อยก่อนที่จะยื่นกระดาษไปให้เธอรับมันด้วยมือที่สั่นเทาจ้องมองมันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจอย่างช้าๆเหมือนเธอพยายามรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายเซฟน็อกไอตัวบ้านั่นมันคือตัวแทนในความหิวแล้วก็ตัณหาเธอพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวลแคทเธอรีนพยายามจะลุกขึ้นแต่ร่างกายของเธอมันก็ไม่ตอบสนองใบหน้าของแคทเธอรีนเต็มไปด้วยความหงุดหงิดแล้วก็เจ็บปวดฉันอยากไปช่วยนายนะแต่ร่างกายของฉันน่ะมันต้องการฟื้นฟูฉันขยับไม่ได้เลยเธอกระติบเบาๆแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความไม่ยอมแพ้เธอหลับตาลงอย่างแน่วแน่นะแล้วก็ยกมือขึ้นช้าๆแล้วก็มีพลังอะไรบางอย่างประกายขึ้นที่มือของเธอมันปรากฏร่างจำแรงเล็กๆที่มีรูปร่างเหมือนเธอปรากฏอยู่ที่ข้างๆผมก่อนที่ไอ้ร่างจำแรงนั้นมันจะกระโดดขึ้นมานั่งบนไหล่ของผมอย่างคล่องแคล่วดวงตาเล็กๆของมันจ้องมองผมด้วยความมุ่งมั่นที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนและที่สำคัญไอ้ร่างจำแรงนี้มันเหมือนแคทเธอรีนในเวอร์ชันย่อส่วนมันอาจช่วยนายไม่ได้ในเรื่องแรงนะแต่อย่างน้อยมันก็ช่วยในเชิงข้อมูลได้แคทเธอรีนจิ๋วกระซิบเบาๆเฮ้ยแคทตัวจิ๋วถ้าเธอเสกร่างจำแรงในขนาดเนี้ยเธอเสกลิฟต์ให้ฉันขึ้นไปบนชั้น 2ได้เลยได้ไหมแคทตัวจิ๋วกรอกตาอย่างเหนื่อยใจ เรื่องนี้ไม่ได้มีพลังขนาดนั้นหรอกนะก็อย่างที่บอกฉันทำได้แค่ให้ข้อมูลนายเท่านั้นแหละจะเอาอะไรกับไอ้ตัวเล็กๆตัวนี้ล่ะเจ้าหนูผมยักไหล่พลางมองไปที่ไอ้หนวดประหลาดที่โผล่มาพ้นแขนเสื้อของผมเฮ้ย
งั้นก็ช่วยบอกหน่อยว่าผมจะสั่งไอ้หนวดเนี่ยให้ทำงานได้ยังไง เพราะตอนเนี้ยมันเหมือนมันมีชีวิตของตัวเองมากกว่าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของผมซะอีกแคทจิวหัวเราะเบาๆก่อนที่จะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังขึ้น ง่ายมาก นายแค่จินตนาการถึงการเคลื่อนไหวของพวกมัน แล้วพวกมันจะขยับตามใจของนายเอง แค่คิดให้ชัดว่าต้องการอะไร แล้วพวกมันก็จะตอบสนอง ผมพยักหน้าเบาๆนะแม้จะยังไม่มั่นใจเต็มร้อยแต่ผมก็อยากลองดูโอเคคิดเอาไว้ให้มันพุ่งไปข้างหน้าโฟกัสเรื่องการพุ่งไปข้างหน้าเดี๋ยวไม่ใช่เรื่องลามก แกจะเอาไอ้หนูบ้าๆที่มามุดกระโปรงฉันทำไม แคทร่างจิตร้องพังถลึงตาใส่ผมผมขอโทษผมว่ามันใช้ยากกว่าที่คิดนะผมพยายามแก้ตัวขณะที่เหงื่อก็เริ่มซึมออกมา ใครจะไปเชื่อแกวะ แล้วอย่าให้ร่างต้นหนูจะขยับได้นะ ไม่งั้นแกตายแน่ เธอขู่เสียงดุส่วนผมก็ได้แต่หัวเราะแห้งๆโอเคผมว่าเดี๋ยวผมค่อยฝึกมันใช้มันใหม่ก็ได้ แต่ตอนนี้ผมว่าสิ่งสำคัญคือผมต้องรีบขึ้นไปชั้น2ผมค่อยๆเดินไปนะแล้วรู้สึกตัวอีกทีนึงผมก็มายืนอยู่ที่ชั้น2แล้วมือของผมกำไอ้ถุงสีแดงนั่นขยะแขยงที่ได้จากชั้น B1 และตอนนี้ผมก็อยู่ในห้อง206แล้วผมก็เคาะประตู3 ทีโอ้คราวนี้มีของน่าสนุกมาด้วยขอฉันลองหน่อยได้ไหมชายในห้องเอื้อมมือมาหยิบถุงเข้าไปแล้วก็ปิดประตูลงผมได้แต่ยืนอึ้งนึกไม่ออกว่าต้องทำอะไรต่อ วิ่ง ไอ้หนู แคทร่างจิ๋วตะโกนเสียงแหลมฮะผมทำด้วยเสียงงงๆเพราะว่ายังจับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วมันก็มีเสียงระเบิดตามมาก่อนที่เสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งจะดังขึ้นเหมือนฟ้าผ่ากลางห้องแรงระเบิดมหาศาลมันผลักผมให้กระเด็นไปเหมือนตุ๊กตาผ้าที่ไปกระแทกที่ผนังฝั่งตรงข้ามอย่างจังโอ้ป้าทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้ว่ามันจะระเบิดอะผมโวยวายเสียงดังหัวใจเต้นรัวเหมือนมันจะเด้งออกมาจากอก เป็นใครก็สัมผัสได้โว้ย คลื่นพลังมันแรงขนาดเนี้ย ว่าแต่ใครเป็นป้าแกวะ แค่จิ๋วสวนกลับมาอย่างทันทียังไม่ยอมแพ้ แต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้เถียงต่อ เสียงก้าวเท้าหนักๆของบางสิ่งขนาดมหึมา มันก็ดังขึ้นมาในความเงียบ มันทำให้หัวใจของผมมันดูเงียบลงไปทันที ไม่คิดเลยว่าคนของบาฮารุสจะเอาความพิโรธนี้มาให้เอง แต่ก็ต้องขอบใจแกนะ เพราะว่าตอนนี้ฉันได้พลัง2 ใน 3ของโรงพยาบาลนี้มาแล้ว เสียงของมันดังแผดแหลม ตามมาด้วยเสียงหัวเราะที่เย็นเยือกที่ทำให้สันหลังของผม เย็นว่าเรากับน้ำแข็งที่ไหลผ่านกระดูกสันหลัง ช่างหัวกดมันเถอะ มันตะโกนก่อนที่ร่างเงาอันน่าสะพรึงจะปรากฏจากตรงหน้าผมเซมนอกแค่ดีดนิ้วไปครั้งเดียว เสียงแรมบาดหูมันก็สะท้อนกล้องก่อนที่พื้นใต้ฝ่าเท้าของผมมันจะถล่มลงกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่เศษปูนแตกกระจายรอบตัวมันเหมือนฝุ่นควันจากนรกมันหันมายิ้มเยาะเย้ยรอยยิ้มที่กว้างเกินกว่าที่มนุษย์จะทำได้เดี๋ยวฉันจะกลับมาเล่นกับแกนะตอนนี้ฉันมีธุระกับไอ้ยงข้างล่างไว้มันกล่าวอย่างเย็นเยือกก่อนที่จะกระโดดลงไปในความมืดด้านล่างผมก็มองลงตามไปช่องว่างระหว่างชั้นมันดูเหมือนจะห่างออกไปเรื่อยๆจนมันไม่สมเหตุสมผลแล้วราวกับว่ามิติมันกำลังแยกออกจากกันในแต่ละชั้นความรู้สึกหนาวเย็นเกาะกลุ่มไปถึงกระดูกสันหลัง นั่น ลิเลียน ไปเร็ว แคทจิ๋วตะโกนเสียงแหลมพร้อมกับชี้นิ้วไปยังห้องของลิเลียนที่กำลังลอยห่างออกไปราวกับว่าทั้งอาคารกำลังถูกปิดเบือนด้วยแรงที่มองไม่เห็น ไอ้หนู ยืดหนวดของแกไปข้างหน้า แล้วก็ดึงลงไป แคทจิ๋วสั่งผมด้วยน้ำเสียงรีบเร่งคราวนี้ไอ้หนวดพวกนี้มันเหมือนจะตอบสนองต่อคำสั่งผมโดยไม่ลังเลมันพุ่งไปรัดกับขอบประตูห้องของลิเลียนอย่างมั่นคงแรงกระชากมันดึงเราพุ่งไปข้างหน้าทั้งคู่ด้วยความเร็วและแรงเหวี่ยงที่ทำให้หัวใจผมเต้นรัวเหมือนจะระเบิดออกมาจากอก ลิเลียน แม่มาแล้ว เสียงของแคทจิ๋วดังขึ้นข้างหูผมขณะที่เราใกล้ถึงจุดหมายปลายทางเต็มทีด้วยความหวังหรือมันอาจจะกลายเป็นฝันร้ายบทใหม่
สียงร่างของผมกระแทกลงพื้นอย่างรุนแรงฝุ่นตลบไปหมดจนเห็นเพียงแสงสลัวเสียงครางด้วยความเจ็บปวดหลุดออกมาจากปากโดยไม่รู้ตัวแคทจิ๋วหลุดออกจากไหล่ผมกลิ้งไปไม่ไกลก่อนที่จะลุกขึ้นแล้วก็รีบวิ่งมาหาลิเลียนด้วยความรวดเร็วราวกับว่าหัวใจของเธอถูกดึงดูดด้วยสายใยที่มองไม่เห็นลิเลียนหันมามองพวกเราใบหน้าของเธอเปลี่ยนจากความหวาดกลัวเป็นรอยยิ้มที่สดใสดวงตาที่เต็มไปด้วยประกายแห่งความหวังเธอร้องมาด้วยเสียงสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความดีใจแม่แต่ยังไม่ทันที่ทั้งคู่จะได้สัมผัสหรือได้โอบกอดกันเสียงกรีดร้องแรมสูงของแคทจิ๋วก็ดังขึ้นอย่างน่าขนลุกไม่ใครทำอะไรกับร่างต้นของฉันดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความตกใจร่างเล็กๆที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาค่อยๆสั่นไหวไปอย่างไม่มั่นคงก่อนที่จะแตกสลายเป็นฝุ่นผงเล็กๆและลอยกระจายไปในอากาศราวกับว่าเป็นเศษซากของดวงดาวที่ดับสูญลิเลียนสุดตัวลงกับพื้นน้ำตาไหลพรากใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียงร้องไห้ของเธอกรีดแทงหัวใจของผมมันเหมือนมีดคมกริบที่ฝังเข้ามาในจิตใจผมยืนมองภาพอยู่ตรงหน้าอย่างทำอะไรไม่ถูกความเจ็บปวดมันท่วมอกจนหายใจไม่ออกแต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้ก้าวเท้าเข้าไปปลอบเสียงของอลิซก็ดังขึ้นทำลายความเงียบสงัดที่เต็มไปด้วยความเศร้านี้โจนาธานเร็วเราไม่มีเวลาแล้วจบคำพูดของเธอก็พุ่งเข้ามาก็จูบผมทันทีเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันบ้าอะไรยังไม่ทันที่ผมจะได้พูดอะไรต่อเสียงกรีดร้องของอลิซก็ดังขึ้นพร้อมๆกับร่างของเธอที่ค่อยๆถูกฉีกขาดจากข้างในร่างของอลิซกระตุกเกร็งก่อนที่จะปิดเบี้ยวอย่างน่ากลัวเสียงกระดูกแตกดังเปาะๆยังกับว่ามันถูกบีบอัดจากข้างในก่อนที่ผิวบริเวณหน้าท้องของเธอจะปริแตกเป็นรอยแผลเล็กๆเลือดสีคล้ำไหลซึมออกมาอย่างช้าๆเสียงฉีกขาดของเนื้อเสียงดังลั่นในความเงียบรอยแผลนั้นขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆเหมือนปากที่เสียยิ้มอย่างบ้าคลั่งผมกระโจนตัวหนีไปทันทีหัวใจเต้นกระหน่ำจนแทบจะระเบิดแต่มันก็ยังไม่พอที่จะเร็วพอที่จะทำให้ผมหนีออกจากภาพนรกตรงหน้านี้จากร่างของเธอมันมีสิ่งมีชีวิตที่น่าขยะแขยงค่อยๆปีนออกมาตามรอยแตกของบาดแผลผิวหนังของมันฉีกขาดเป็นแผ่นหยาบหนวดสีดำขยุ้มเปื้อนเลือดค่อยๆโผล่ออกมามือที่เต็มไปด้วยกรงเล็บจับขอบแผลของอลิซเพื่อดึงตัวเองออกมาพร้อมกับหัวของบาฮารอสที่ห้อยต่องแต่งอยู่ในมือของมันดวงตาของมันยังเบิกกว้างจ้องมองผมด้วยแววตาว่างเปล่าเหมือนมันจะสาปแช่งผมไปตลอดชีวิตมันโยนหัวนั้นมาทางผมร่างนั้นยังเต็มไปด้วยเลือดที่ไหลหยดลงพื้นเป็นเส้นทางแห่งความตายขอโทษที่มาขัดจังหวะเอาหนึ่งเอาล่ะคราวนี้มาสนุกกันต่อเสียงของมันดังต่ำแหบพร่าเมื่อเสียงกรีดร้องของวิญญาณนับพันแรงกดดันมันรุนแรงจนทำให้ผมแทบหายใจไม่ออกความหวาดกลัวแผ่ซ่านมาจนถึงกระดูกสันหลังการได้ปลดปล่อยมันดีจริงๆจริงสิก่อนที่แค่จะกลับมาที่นี่ฉันเจอนางนี่นอนสลบอยู่ก็เลยแวะสนุกกับมันหน่อยหนึ่งก่อนจะกลับมาหาแกเสียงของเซมนอกเต็มไปด้วยความสะใจมันเหวี่ยงร่างไร้เรี่ยวแรงของแคทเธอรีนลงมากองที่พื้นอย่างไม่แยแสร่างของเธอกระแทกพื้นอย่างแรงจนผมแทบกลั้นเสียงร้องในลำคอไม่ได้ลิเลียนส่งเสียงกรีดร้องแหลมสูงหัวใจของผมเต้นรัวด้วยความโกรธที่ปะทุขึ้นอย่างรุนแรงแกทำบ้าอะไรกับเธอวะเสียงผมคำรามน้ำเสียงเต็มด้วยความโกรธแค้นจนตัวสั่นเซฟนอกหันมาพร้อมกับรอยยิ้มบิดเบี้ยวก็ฉันคือตัณหาก็ต้องหาที่ปลดปล่อยสิและนางนี้มันก็แค่โชคร้ายที่อยู่ผิดที่แต่ถูกเวลาคำพูดของมันกระแทกเข้ามาในใจผมเหมือนมีดโกนผมรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่กำลังแตกสลายความโกรธมันถาโถมมันเหมือนคลื่นยักษ์หนวดดำรอบตัวผมตอนนี้มันเริ่มขยับเอง
มันเติบโตยาวขึ้นและหนาแน่นขึ้นมันแผ่รอบตัวผมมันเหมือนเถาวัลย์ปีศาจผมคำรามอย่างสุดเสียงด้วยความเจ็บปวดและความแค้นที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวหนวดพวกนั้นพุ่งเข้าใส่เซฟน็อกอย่างดุร้ายความเร็วและพลังมหาศาลมันเหมือนจะฉีกทุกอย่างออกมาชิ้นๆได้แต่เซฟน็อกมันกลับยืนอยู่ท่ามกลางการโจมตีนั้นยังไม่สะทกสะท้านมันรับการโจมตีนี้ได้อย่างง่ายดายพร้อมกับยิ้มเยาะด้วยสายตาเหยียดหยามโกรธขึ้นอีกสิให้หนูเจ้าหนูผู้ได้รับพลังความพิโรธจากบาฮาโรสแกทำให้ฉันสนุกกว่านี้หน่อยสิเสียงหัวเราะของมันยังดังก้องในหัวผมแต่ผมไม่สนใจอีกต่อไปแล้วความโกรธของผมจะไม่หยุดจนกว่าพวกมันตัวจะถูกฉีกกระชากเป็นชิ้นๆผมเคลื่อนที่ได้เร็วจนน่าประหลาดใจตอนนี้ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะช้าลงเสียงหัวใจเต้นดังเป็นจังหวะเดียวกับเสียงฝีเท้าที่ผมเหยียบลงพื้นผมพุ่งไปด้านหลังของเซฟน็อกหวังจะเปิดฉากโจมตีระลอกสองหนวดสีดำพุ่งออกมาราวกับอาวุธที่มีชีวิตมันพร้อมจะฉีกกระชากทุกอย่างแต่ในความเงียบนั้นมันมีเพียงเซฟน็อกที่หันหัวช้าๆตามการเคลื่อนไหวของผมมันเสยยิ้มเย็นเยือกรอยยิ้มที่เต็มด้วยความบ้าคลั่งและการเย้ยหยันการโจมตีของผมรวดเร็วและรุนแรงหนวดฟาดลงมาเหมือนสายฟ้าแต่เซฟน็อกกลับหลบได้อย่างง่ายดายยังกับว่ามันกำลังเต้นรำอยู่ในสนามรบโอ้ดูเหมือนนักอลิสจะมีแผนเล็กๆสินะพลังแห่งเหตุผลและความเห็นใจอยู่กับแกแล้วสิแกได้มาจากจูบเมื่อกี้ใช่ไหมมันพูดพร้อมกับเสียงหัวเราะดังต่ำดวงตาเต็มด้วยความเหยียดหยามแต่แบบนี้มันก็เหมือนทุกพลังที่ฉันมีสินะตอนนี้ฉันได้พลังครบทั้ง3แล้วดีฉันจะกระตุ้นพลังแห่งการเห็นใจของแกเองก่อนที่ผมจะตอบโต้มันได้มันพุ่งเข้าโจมตีลิเลียนความเร็วของมันเหมือนแสงที่แหวกไปในความมืดผมพยายามจะกระโจนเข้าไปรับการโจมตีแทนแต่มันไม่ทันเสียงแตกหักของร่างหุ่นกระบอกของลิเลียนดังก้องร่างของเธอแตกสลายเป็นเพียงชิ้นส่วนเล็กๆท่ามกลางเสียงกรีดร้องของเธอที่ดังก้องในหัวผมความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายพร้อมกับความโกรธที่พุ่งพล่านขึ้นมาอย่างไม่อาจหยุดยั้งผสมกับความเวทนาในตัวเด็กน้อยตอนนี้ผมเริ่มเปลี่ยนรูปร่างขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเหมือนกระแสไฟฟ้าที่ไหลไปทั่วร่างกายบิดงอกระดูกทั่วร่างแตกหักและประกอบไปอย่างรวดเร็วเสียงกรอบแกรบดังขึ้นพร้อมกับพลังที่แผ่กระจายออกมามันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายแต่มันเป็นการปลดปล่อยบางอย่างที่อยู่เบื้องลึกในจิตใจผมกลายเป็นสัตว์ประหลาดตัวเดิมแต่ในเวอร์ชันที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิมพลังทะลักออกมาราวกับพัวไฟระเบิดอนุของร่างกายเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งที่ไม่เคยรู้สึกก่อนตอนนี้หนวดนับร้อยเส้นพุ่งออกมาพร้อมพันกันรอบตัวของเซฟน็อกอย่างรวดเร็วเหมือนโซ่เหล็กที่มัดเหยื่ออย่างแน่นหนามันคล้ายๆกับการมัดที่มักจะเห็นในหนังโป๊ญี่ปุ่นหนวดเหล่านั้นมันสานกันอย่างแม่นยำและรุนแรงกลายเป็นรูปค้อนยักษ์ขนาดมหึมาพลังมหาศาลสะสมกันอยู่ในทุกการเคลื่อนไหวจบกี้ไอ้ฟ้านั้นเลวผมคำรามก่อนที่จะเหวี่ยงค้อนหนวดฟาดลงไปอย่างเต็มแรงเสียงตูมดังก้องไปทั่วห้องแรงกระแทกมหาศาลส่งแรงสั่นสะเทือนไปรอบข้างฝุ่นตลบอบอวนยังกับว่าโลกทั้ง3ใบสั่นสะเทือนด้วยแรงโจมตีนั้นแต่หลังจากที่ควันจางลงเซฟน็อกมันยังคงยืนอยู่ตรงนั้นร่างของมันไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนรอยยิ้มเป็นเบี้ยเผยให้เห็นบนใบหน้าของมันแววตาเต็มไปด้วยความเย้ยหยันแกมาได้แค่นี้สินะคราวนี้ตาฉันบ้างทันใดนั้นแสงสีแดงเข้มก็พุ่งออกมาจากตาของเซฟน็อกอย่างรวดเร็วแล้วมันก็คมกริบเหมือนกับหอกแสงมันทะลุร่างของผมตรงบริเวณหัวใจความเจ็บปวดอย่างรุนแรงมันแผ่ซ่านไปทั่วร่างมันเหมือนทุกเส้นประสาทถูกเผาไหม้
ผมซุดตัวลงกับพื้น มือกุมหน้าอกที่เต็มไปด้วยเลือดอุ่นๆ โอ้ดูเหมือนฉันจะจบเกมเร็วไปหน่อยสินะอย่าเพิ่งตายสิไอ้หนู ฉันยังไม่ได้สนุกกับแกเท่าไหร่เลย เสียงหัวเราะต่ำๆของมันดังสะท้อนไปในหัวของผม ร่างกายผมตอนนี้เริ่มอ่อนแรงสายตาผ้ามัว โลกค่อยๆจมลงไปในความมืดมิด แต่ในช่วงสุดท้ายของสติ ผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบากับลมพัดผ่าน มาปลุกพลังวิสังคุณกันเถอะคุณโจนาธาน เสียงของอลิสดังขึ้นเหมือนประกายไฟเล็กๆในความมืด นั่นคือเสียงที่ดึงผมออกมาจากขุมเหวแห่งความตาย นี่มันบ้าเลยวะ ตอนนี้ผมเป็นอลิสในร่างเปลือยเปล่า และดูยุยวน เฮ้ย ผมปรับอารมณ์ไม่ทัน คุณโจนาธาน คุณน่ะโดยท่าแท้ของคุณ มันมีพลังที่เต็มไปด้วยราคะอันหนักหน่วงอยู่แล้ว มา เดี๋ยวฉันจะช่วยปลุกมัน และหลังจากที่ผมและอลิสปลุกพลังราคะในภาพนิมิตกันสักพักหนึ่ง ผมก็กลับมาในโลกแห่งความจริง ตอนนี้ไอ้หนวดของผม มันเคลือบเมือกที่เหนียวขึ้นและดูทรงพลังขึ้น เซฟน็อกถึงก็ต้องหันกลับมาดู เดี๋ยวทำไมแกถึงมีพลังทั้งสาม ผมไม่ได้ตอบ แต่ตอนนี้ไอ้หนวดของผมมันพันกันยังในรูปแบบใหม่ และถ้าใครฟังถึงตรงนี้ ลองเดากันในคอมเมนต์ก็ได้นะว่า มันจะเป็นรูปร่างยังไง แต่ที่แน่ๆคือการต่อสู้มันสูสีขึ้นมาก เสียงของการต่อสู้ดังสนั่นในโรงพยาบาล ที่ตอนนี้ผมว่ามันเหมือนมิติที่กำลังจะแตกสลายมากกว่า ในขณะที่การต่อสู้มันทั้งรุนแรงและรวดเร็วและสูสี มันก็มีเสียงของแคทเธอรีนดังขึ้น ไปตายซะไอ้ทุเรศ จากนั้นก็มีแมลงปีศาจบินไปขัดขวางการมองเห็นของเซฟน็อก ตอนนี้แหละไอ้หนูแคทเธอรีนตะโกน และผมก็ไม่รอช้าหนวดของผมพุ่งทะลุตัวเซฟน็อกและแยกออกจากกันทันที ส่งผลให้ร่างของมันฉีกกระจายเป็นชิ้นๆแล้วก็ร่วงลงพื้น แคทเธอรีนพยุงตัวขึ้นอย่างเจ็บปวด คลานไปทางลิเลียนลูกสาวของเธอ ดีจัง ส่วนหัวไม่เป็นอะไรมาก เธอมือพำเบาๆมือสั่นเทาของเธอก็ค่อยวางลงบนหน้าผากของลิเลียน พลังเรืองแสงเล็กๆสะท้อนในความมืด และแล้วร่างของลิเลียนก็ค่อยๆกลับมากลายเป็นเด็กผู้หญิงน่ารักเหมือนเดิม แคทเธอรีนเธอมองมาหาผมด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความจริงจังแล้วก็เหนื่อยล้า เอาล่ะเจ้าหนู แกจะเอายังไงต่อ ตอนนี้ทุกอย่างที่นี่มันกำลังจะสลาย และถ้ามันสลายไป วิญญาณชั่วร้ายพวกนี้ ได้หลุดไปถล่มโลกของนายแน่ๆ มันต้องมีคนรักษาสมดุลคนใหม่ และแกก็เป็นคนเดียวที่มีพลังนั้น คำพูดนั้นมันเหมือนมีดคมที่บาดลึกลงมาในกลางใจผม แคทเธอรีนยังพูดต่อด้วยน้ำเสียงเย็นชาแต่หนักแน่น แต่นั่นมันหมายความว่า แกจะต้องติดอยู่ที่นี่ตลอดไป เสียงในหัวของผมตีกันดังอึ้งหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ผมมองไปที่ลิเลียนใบหน้าของเด็กน้อยที่เพิ่งได้รับชีวิตกลับมา แล้วก็มองไปทางแคทเธอรีนผู้ที่เสียสละทุกอย่างเพื่อปกป้องเธอ ผมต้องเลือกที่จะรักษาอิสรภาพของตัวเอง หรือต้องกลายเป็นผู้คุมกฎใหม่เพื่อปกป้องโลกนี้ ความเงียบงันปกคลุมชั่วอึดใจ แต่แล้วสำหรับผม มันยาวราวกับนิรันดร์สวัสดี ฉันชื่อรีเบคก้า เมื่อวานเนี้ยฉันเพิ่งไปสมัครงานเป็นพยาบาลกะดึกที่โรงพยาบาลไซเลนต์ฮอร์โรมา มันฟังดูเท่ใช่ไหม แต่มันแปลกตรงที่การสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์อ่ะ เขาไม่ถามอะไรเลย นอกจากว่า คุณหายใจได้ไหม มันเป็นคำถามบ้าๆ แต่สุดท้ายฉันก็ตกลงใจไปทำงานที่นั่นนะเงินเดือนมันสูงมากอ่ะ จริงๆ มันก็สูงจนน่าสงสัยนะ แต่ใครมันจะสนล่ะ เงินก็คือเงินนะแล้วมันก็มีกฎแปลกๆนะ มันแนบมาด้วยตามอีเมล
ฉันก็คิดนะว่ามันคงเป็นวิธีรับน้องแบบติงตองของพวกที่เนี่ย แต่กฎข้อสุดท้ายเนี่ย อ่านแล้วมันน่าขนลุกยังไงไม่รู้ กฎข้อที่14เวลาคุณเข้าห้องน้ำถ้าคุณเป็นผู้หญิง ให้ระวังไอ้หนวดลามกด้วย เพราะบางที ผมก็ควบคุมตัวเองไม่ได้